นี่คือแอมจิ๋วรุ่นใหม่ของทางแบรนด์ JPS Audio ที่เป็นแบรนด์ของคนไทยมีกำลังขับสูงถึง825วัตต์ได้บลูทูธ QCC 308C รองรับ LDAC เวอร์ชัน 5.4 ได้ฟังก์ชันการถอดเปลี่ยนอแอมช่องต่ออุปกรณ์เสริมเยอะแยะมากมายเสียงจะดีขนาดไหนไปรับชมกันได้เลยครับผมสวัสดีครับพวกกันแมวในช่องยันแมวคลิปนี้เราก็จะพามารีวิวแอมจิ๋วกันครับโดยแอมจิ๋วที่แนะนำมารีวิวก็จะเป็นแอมจิ๋วของคนไทยด้วยนะครับแอมจิ๋วตัวนี้ก็จะเป็นของทางแบรนด์ JPS Audio ซึ่งทางแบรนด์ JPS Audio ก็จะเป็นแอมจิ๋วที่ถูกออกแบบโดยคนไทยแล้วก็ผลิตในประเทศไทยด้วยครับสำหรับตัวนี้ก็จะมีชื่อรุ่นว่า J801V3 หรือว่าเวอร์ชัน3ซึ่งตัว J801 แอดแมวก็เคยรีวิวไปตั้งนานแล้วนะครับผมปีกว่าๆแล้วแหละตัวนั้นก็จะเป็นตัวรุ่นแรกครับแต่ว่าณปัจจุบันก็จะมีออกมาเป็นรุ่นที่3แล้วนะครับผมโดยตัวรุ่นที่3ไม่ใช่ว่าเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆนะครับผมรุ่นที่3เนี่ยถือว่าอัปเกรดมาเยอะมากจริงๆแอดแมวควรจะเรียกว่ามันเป็นคนละรุ่นไปเลยนะครับผมเพราะว่ามันต่างกันแบบว่าอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับโดยแอมจิ๋วตัวนี้เขาก็จะเป็นแอมจิ๋วระบบ 2.1 Channel ที่มีกำลังขับรวมอยู่ที่825วัตต์เท่าเดิมนะครับผมเหมือนตัวแรกเลยแล้วก็จะแบ่งเป็นตัว IL Channel ข้างละ220วัตต์ที่โหลด4โอห์มซับวูฟเฟอร์ก็จะได้อยู่ที่425วัตต์ที่โหลด2โอห์มนะครับผมก็จะมีกำลังขับที่เท่าเดิมเด๊ะๆเลยนะครับผมแต่ว่ากำลังขับเนี่ยไม่ต้องไปซีเรียสนะครับผมเพราะว่าสิ่งที่แอมจิ๋วตัวเนี้ยมันมีเด่นกว่าหลายๆตัวในตลาดหรือว่ามีเด่นกว่าตัวเวอร์ชันแรกก็คือว่าฟังก์ชันลูกเล่นที่เขาให้มานะครับผมถือว่าให้มาแบบว่าแน่นๆเลยครับสำหรับจุดเด่นของแอมจิ๋วตัวเนี้ยเขาก็จะมีจุดเด่นอยู่ประมาณสัก5ข้อครับข้อแรกก็จะเป็นใน2เรื่องคุณภาพเสียงสำหรับคุณภาพเสียงของแอมจิ๋วตัวเนี้ยถือว่าดีทุกอย่างเลยนะครับผมอันนี้แอดแมวแอบไปลองมาเรียบร้อยครับปกติแอดแมวก็จะไม่มาบอกแบบนี้ต้นคลิปนะครับผมแต่ว่าแอมจิ๋วตัวนี้แอดแมวค่อนข้างที่จะคันปากนะครับผมแอบมาสปอยให้ฟังนิดนึงก็แล้วกันนะครับผมโดยตัว Channel RL ของเขานะครับที่จะเป็นตัวเสียงย่านกลางสูงเขาก็จะได้ข้อดีจากตัวรุ่นพี่อย่างตัว J1201 นะครับผมที่เขาจะเด่นย่านตัวเสียงกลางสูงมากๆเขาก็จะได้เอกลักษณ์เหมือนกันเด๊ะๆเลยนะครับส่วนตัวช่องลำโพงซับวูฟเฟอร์เขาก็จะได้จุดเด่นได้ข้อดีจากตัว JBS J1200 ที่เป็นรุ่นพี่เหมือนกันนะครับผมเขาก็จะได้เบสที่สไตล์เดียวกันเด๊ะๆเลยนะครับผมถือว่าเป็นรุ่นน้องเป็นรุ่นกลางที่ได้ข้อดีจุดเด่นของรุ่นพี่ทั้งหมดเลยนะครับผมเอามายัดรวมในแอมจิ๋วตัวเดียวนะครับอันนี้ถือว่าดีงามมากๆครับเพราะว่ารุ่นพี่2บอร์ดที่แอนแมวยกตัวอย่างไปเมื่อกี้นะครับผมบางตัวเขาก็จะเด่นที่ตัวย่านกลางสูงบางตัวเขาก็จะเด่นที่ตัวย่านเสียงเบสนะครับผมคือมันไม่สุดนะครับผมแต่ว่าความสุดนะครับมันจะมาอยู่ในแอมจิ๋วตัว JPS J801 เวอร์ชัน3ตัวนี้นะครับผมอันนี้แอบสปอยไว้ต้นคลิปเลยนะครับผมว่ามันเสียงดีเอามากๆครับแล้วก็จุดเด่นข้อที่2ก็จะเป็นใน2เรื่องชิปรับสัญญาณบลูทูธครับสำหรับชิปรับสัญญาณบลูทูธของแอมจิ๋วตัวเนี้ยเขาก็จะได้เป็นชิปของทาง Qualcomm ครับในรหัส QCC 308C ซึ่ง QCC 308C เขาก็จะได้เป็นบลูทูธเวอร์ชัน 5.4 แล้วก็จะรองรับตัว LDAC ด้วยนะครับผมก็ถือว่าดีงามมากๆครับเพราะว่าจะเป็นชิปบลูทูธรุ่นเดียวกับตัว JPS J1201 รุ่นท็อปสุดรุ่นใหม่สุดด้วยนะครับผมแล้วก็จะดีกว่าพวก ZK aptX1 aptX2 aptX3 ของทางแบรนด์ Wuxi นะครับผมเพราะว่าพวกนั้นมันก็จะได้แค่ QCC 303C บลูทูธเวอร์ชัน 5.0 เองแล้วก็รองรับสูงสุดแค่ aptX นะครับผมแต่ว่าแอมจิ๋ว JPS J801 ตัวเนี้ยเขาก็จะรองรับสูงสุดถึง LDAC เลยนะครับแล้วก็จุดเด่นข้อที่3ก็จะเป็นใน2เรื่องฟังก์ชันการถอดเปลี่ยน op amp ครับโดยฟังก์ชันการถอดเปลี่ยน op amp ก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์เป็นจุดเด่นของทางแบรนด์ JPS นะครับผมอันนี้แอดแมวค่อนข้างที่จะชอบมากๆครับเพราะว่าแอมจิ๋วตัวเนี้ยสามารถถอดเปลี่ยน op amp ได้ทั้งหมด5ตัวเลยนะครับผมคุณอยากจะจูนเสียงรวมแบบไหนคุณอยากจะจูนเสียง RL แบบไหนคุณอยากจะจูนเสียงซับแบบไหนคุณก็ไปหา op amp มาเปลี่ยนได้เลยนะครับผมพอเปลี่ยน op amp ปุ๊บ
ตัวบุคลิกเนื้อเสียงคาแรคเตอร์ของเสียงมันก็จะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงนะครับผมมันก็ขึ้นอยู่กับตัวออฟแอมที่คุณนำมาใส่นะครับผมซึ่งการถอดเปลี่ยนออฟแอมของวูชิเนี่ยมันก็จะมีแค่บางรุ่นนะครับปัจจุบันโดนตัดออกหมดแล้วนะครับผมไม่มีให้เล่นแล้วนะครับแต่ว่าแบรนด์ JPS เขาก็ยังใส่มาให้อยู่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวรุ่นกลางรุ่นสูงก็จะสามารถถอดเปลี่ยนออฟแอมได้หมดเลยนะครับผมอันนี้แอดแมวค่อนข้างที่จะชอบมากครับต่อมาก็จะเป็นจุดเด่นข้อที่4ครับสำหรับจุดเด่นข้อที่4ก็จะเป็นในส่วนเรื่องอุปกรณ์คอมโพเนนต์ที่เขาให้มาค่อนข้างที่จะดีมากนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวคาปาที่จะเป็นคาปาคัมปิ้งสัญญาณอยู่ที่โซนภาคปีเขาก็จะได้เป็นตัวคาปาออดิโอเกตของทางแบรนด์เอลนาที่เป็นแบรนด์ของทางญี่ปุ่นด้วยนะครับผมแล้วก็คาปาที่อยู่ตรงภาคสำรองไฟตัวสีทองด้านซ้ายบนก็จะเป็นคาปาสำรองไฟของทางแบรนด์นิจิคอนด้วยนะครับผมก็จะเป็นออดิโอเกตเช่นเดียวกันนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าดีงามมากๆนะครับผมแล้วก็พอคุณมองเข้าไปที่ตัวภาคกรองความถี่หรือว่าชุดกรองความถี่ของตัวด้านของตัวลำโพงซับนะครับผมก็จะได้เป็นตัวขดลวดขนาดใหญ่ด้วยนะครับผมก็ถือว่าดีงามมากๆนะได้แต่ของดีๆมาทั้งนั้นเลยนะครับผมคุณไม่ต้องไปหาอะไรมาโมเพิ่มแล้วครับแอนแนวมองว่า MG ตัวเนี้ยเดิมๆจากโรงงานค่อนข้างที่จะจบมากแล้วนะครับผมคุณก็ไปเปลี่ยนแค่ออฟแอมหาคาแรคเตอร์ที่คุณชอบฟังแค่นั้นเลยนะครับต่อมาก็จะเป็นจุดเด่นข้อที่5ครับสำหรับจุดเด่นข้อที่5ก็จะเป็นช่องต่ออุปกรณ์เสริมสำหรับช่องต่ออุปกรณ์เสริมของ MG ตัวนี้ก็ถือว่ามีมาให้ครบๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพวกช่องต่อตัวรับสัญญาณบลูทูธแยกหรือว่าช่องต่อปีไมค์ปีโทนก็มีมาให้นะครับผมอยู่ฝั่งทางด้านขวาของตัวบอร์ดครับก็จะเหมือนพวก MG แบรนด์วูชิออดิโอเด็ดๆเลยแล้วก็เวลาตัดสัญญาณก็ไม่ต้องไปหาตัวหัวแรงมาจัมพวก R0 โอห์มออกนะครับผมเพราะว่า MG ตัวเนี้ยเขาก็จะให้เป็นตัวดิฟสวิตช์มา3ตัวครับเอาไว้ตัดสัญญาณตัวบลูทูธเดิมๆออกจากเครื่องเพื่อเอาบลูทูธแยกมาต่อหรือว่าจะเอาตัวสัญญาณเดิมๆของเครื่องเนี่ยไปวนสัญญาณก็ทำได้หมดเลยนะครับผมแล้วก็ทำได้ง่ายดายมากครับแล้วก็ช่องฝั่งด้านซ้ายนะครับผมตรงนี้เขาก็จะมีตัวช่องซับเอาให้ด้วยนะครับผมถ้าหากว่าคุณไม่พอใจตัวกำลังขับซับที่เขาให้มาเนี่ยคุณก็ไปหาพวกแอมจิ๋วขับซับแยกแรงๆมาใช้งานก็ได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัว SAM 200หรือว่าตัว ZK 6002นะครับผมคุณก็สามารถนำมาต่อกับแอมจิ๋วตัวนี้เพื่อใช้งานตัวแอมจิ๋วขับซับแยกได้เลยนะครับผมก็ถือว่ามีมาให้ครบๆนะครับผมคุณไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะครับผมคุณก็ไปหาแค่อุปกรณ์มาต่อพ่วงแค่นั้นหรือว่าคุณก็ไม่ต่อก็ได้นะครับผมอันนี้คุณก็สามารถกำหนดได้อย่างแบบว่าดังใจเลยค่อนข้างที่จะอเนกประสงค์มากๆครับสำหรับแอมจิ๋วตัวนี้สำหรับราคาขายของแอมจิ๋วตัวนี้เขาก็จะขายอยู่2ราคานะครับเพราะว่าเขาก็จะขายอยู่2แบบครับก็จะมีแบบที่ไม่ได้ย้ายปุ่มมาจากโรงงานแล้วก็แบบที่ย้ายปุ่มมาจากโรงงานครับสำหรับรุ่นที่ไม่ได้ย้ายปุ่มมาจากโรงงานคือรุ่นที่แมวรีวิวนะตอนนี้นะครับผมเขาก็จะมีราคาขายประมาณสัก 2,290 บาทครับส่วนรุ่นที่ย้ายปุ่มมาจากโรงงานเขาก็จะขายประมาณสัก 2,490 บาทคุณก็เลือกซื้อได้ตามสะดวกเลยนะครับผมเดี๋ยวแมวก็จะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างครับไม่ว่าจะเป็นพวกลิงก์ Shopee Lazada TikTok ถ้ามีในช่องทางไหนแมวก็จะปักไว้ให้หมดเลยนะครับคุณก็สามารถเลื่อนลงไปดูด้านล่างตัวคอมเมนต์หรือว่ากดที่ใต้คลิปได้เลยนะครับแล้วก็อีกอย่างนะครับแมวก็ต้องขอบคุณทางแบรนด์ JPS Audio ด้วยนะครับที่ได้ทำการส่งแอมจิ๋วตัวเนี้ยมาให้แมวได้ยืมทำรีวิวมาให้ยืมทำทดสอบด้วยนะครับผมแต่ว่าคุณไม่ต้องซีเรียสนะครับผมว่าแมวได้แอมจิ๋วมารีวิวฟรีแล้วจะแบบว่าเข้าข้างแบรนด์เขาไหมอันนี้แมวพูดตามตรงนะครับผมว่าแมวจะไม่เข้าข้างนะครับผมแมวรีวิวตามเนื้อผ้านะครับผมดีก็ว่าดีไม่ดีก็ว่าไม่ดีนะครับผมแล้วก็เจ้าของแบรนด์เขาเข้าใจด้วยนะครับผมเขาก็ต้องการทราบถึงแบบว่าข้อดีแล้วก็จุดแก้ไขนะครับผมถ้าไม่ดีจุดไหนแมวก็จะได้บอกว่ามันไม่ดีจุดไหนเขาก็จะได้นำตัวฟีดแบ็กไปแก้ไขนะครับผมประมาณนี้ครับแมวก็ต้องขอบคุณเขาด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้แมวก็จะพูดอยู่ประมาณสัก4เรื่องครับเรื่องแรกก็จะเป็นเรื่องฟังก์ชันการใช้งานว่าแอมจิ๋วตัวนี้มีการรองรับ Input Output อะไรบ้างมีตัว Front Panel Back I/O Panel อะไรให้บ้างนะครับผมแล้วก็จะมีขนาดตัวบอร์ดที่เท่าไหร่ครับ
แล้วก็เรื่องที่2ก็จะเป็นเรื่องอุปกรณ์คอมโพเนนต์ครับแอนแมวก็จะพาไปส่องพวกเบอร์ IC ต่างๆที่อยู่บนตัวบอร์ดนะครับผมว่าเขาให้ชิป IC ขยายมาเป็นเบอร์ไหนให้ค่าปามาเป็นค่าที่เท่าไหร่ครับแล้วก็เรื่องที่3แอนแมวก็จะพูดเกี่ยวกับตัวลูกเล่นพิเศษของเขานะครับผมว่าเขามีลูกเล่นพิเศษอะไรให้บ้างแล้วก็แต่ละลูกเล่นเนี่ยเขาจะมีวิธีการใช้งานอย่างไรแอนแมวก็จะบอกหมดเลยนะครับผมแล้วก็เรื่องที่4เรื่องสุดท้ายแอนแมวก็จะเอาจิตตัวเนี้ยไปประกอบกับตัวเส้นลำโพงแล้วก็จะไปเทสเสียงให้ได้ฟังกันนะครับผมว่าเสียงเพลงที่ได้จากแอมจิตด้วยเนี่ยมันจะดีขนาดไหนแมวก็จะไปสรุปท้ายคลิปให้ได้ฟังด้วยนะครับผมว่าคุณภาพเสียงเป็นอย่างไรการกินไฟเป็นอย่างไรความร้อนเป็นอย่างไรแอดแมวก็จะสรุปให้หมดในคลิปนี้นะครับผมรวมถึงตัวข้อดีข้อเสียแล้วก็จะไปสรุปท้ายคลิปด้วยครับเริ่มต้นเรามาดูเรื่องแรกเรื่องที่1กันเลยนะครับผมนั่นก็คือเรื่องฟังก์ชันการใช้งานโดยฟังก์ชันการใช้งานตัวแรกที่แมวจะหยิบมาพูดก็จะเป็นในส่วนของตัวขนาด Dimension ของตัวบอร์ดนะครับสำหรับขนาด Dimension ของตัวบอร์ดของเขานะครับเขาก็จะมีตัวระยะวอลลุ่มที่เท่ากับตัว ZK aptX 3 DD เลยนะครับผมเนี่ยแอดแมวหยิบมาเปรียบเทียบให้ได้ดูกันครับถ้าหากว่าคุณซื้อรุ่นที่ไม่ได้ย้ายปุ่มมาจากโรงงานแบบนี้ไปนะครับผมคุณก็สามารถไปใช้เพจตัวเดียวกับ aptX 3 ได้เลยนะครับผมแล้วก็ตัวขนาดของตัวบอร์ดนะครับผมเขาก็จะเล็กกว่า aptX 3 นิดนึงนะครับก็จะเล็กกว่ากันนิดนึงนะครับผมแล้วก็ในส่วนตัวระยะตัวบอร์ดก็ตามนี้เลยครับผมก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัวขนาด Dimension นะครับผมคุณก็ไม่ต้องกังวลนะครับผมว่าคุณซื้อไอตัวรุ่นเวอร์ชันที่ไม่ได้ย้ายปุ่มไปแล้วจะไปหาแผ่นเพจยากนะครับผมใช้แผ่นเพจร่วมกับตัว aptX 3 ได้เลยครับต่อมาเรามาดูฟังก์ชันการใช้งานที่เป็นการรองรับ Input สัญญาณกันเลยนะครับในการรองรับ Input สัญญาณแอมจิตตัวนี้เขาก็จะรองรับอยู่2ช่องทางครับโดยช่องทางแรกก็จะเป็นตัวบลูทูธนะครับผมเขาก็จะได้บลูทูธเป็นของทาง Qualcomm ครับในรหัส QCC 3084โดยตัว QCC 3084เขาก็จะได้เป็นบลูทูธเวอร์ชัน 5.4 แล้วก็จะรองรับตัว LDAC ด้วยนะครับผมก็จะเหมือนกับตัวรุ่นพี่อย่างตัว JPS J1201 ที่เป็นตัวรุ่นท็อป 1,200 วัตต์นะครับผมก็จะได้เป็นตัวชิปบลูทูธเดียวกันเด๊ะๆเลยนะครับผมแล้วก็ไอตัวชิปบลูทูธ QCC 3084 ตัวเนี้ยมันก็จะดีกว่าพวก QCC ที่อยู่บนพวก MG ของทางแบรนด์ Wuxi Audio นะครับผมเพราะว่า Wuxi Audio พวก ZK aptX 1 aptX 2 aptX 3เขาก็จะได้แค่ตัว QCC 3034 ครับซึ่งตัว QCC 3034 มันก็จะได้บลูทูธแค่เวอร์ชัน 5.0 แล้วก็จะไม่รองรับตัว LDAC นะครับผมเขาจะรองรับสุดแค่ตัว aptX HD ครับแต่ว่าไอตัว QCC 3084 ที่อยู่บนตัว MG JPS ตัวเนี้ยนะครับเขาก็จะรองรับพวก LDAC aptX HD หมดเลยนะครับผมบลูทูธก็เวอร์ชันใหม่กว่าด้วยเพราะว่าจะได้เป็นเวอร์ชัน 5.4 ครับอันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่อลังการมากๆแล้วก็ข้างๆชิปบลูทูธของเขาก็จะได้เป็นตัวชิป DAC มาด้วยนะครับผมก็จะเป็นชิป DAC ในรหัส PCM 5102A ครับแต่ว่า MG ตัวเนี้ยเขาก็จะไม่ได้มีตัวเสาอากาศติดตัวบอร์ดมานะครับผมแต่ว่าเขาก็จะให้ตัวเต้ารับเสาอากาศมาอยู่นะครับแล้วก็เขาก็จะแถมตัวเสาอากาศมาด้วยนะครับผมเวลาคุณใช้งานครั้งแรกก็ให้คุณนำตัวเสาอากาศมาเชื่อมต่อตรงนี้นะครับผมที่เต้ารับแบบนี้ซึ่งเสาอากาศที่เขาให้มาก็ค่อนข้างที่จะมีขนาดใหญ่นะครับเวลารับส่งสัญญาณตัวบลูทูธคุณก็ไม่ต้องกังวลแบบว่าจุดอับสัญญาณแล้วนะครับผมระยะการรับสัญญาณก็ไกลมากกว่าพวกติดบอร์ดด้วยนะครับเพราะว่าขนาดตัวเสามันต่างกันเอามากๆนะครับแล้วก็ช่องทางที่2ก็จะอยู่ทางด้านหลังนะครับก็คือช่องทางตรงนี้สำหรับช่องทางตรงนี้ก็จะเป็นตัว Input สัญญาณแบบ AUX 3.5 มิลนะครับผมไอเนี้ยมันจะเป็น Input สัญญาณนะครับมันไม่ใช่ Output นะก็คือว่าให้คุณส่งสัญญาณจากคอมพิวเตอร์จากมือถือจากมิกเซอร์ต่อมาเข้ายังช่องตรงนี้ได้เลยนะครับก็ถือว่ามีมาให้2ช่องนะครับไม่ได้เยอะเท่าไหร่แต่ว่า2ช่องที่เขาให้มาค่อนข้างที่จะครบเอามากๆครับแล้วก็เขาจะมีจุดจัมป์ให้อยู่ด้านหลังนะครับผมคุณก็จะเห็นจุดจัมป์4จุดที่เป็นจุด K P1 P2 P3 นะครับซึ่ง4จุดตรงเนี้ยก็จะเป็นจุดที่เอาไว้จัมป์ตัวปุ่ม Music Control นะครับผมก็จะเป็นปุ่ม Play Pause ปุ่มเปลี่ยนเพลงไปหน้าถอยหลังแล้วก็เพิ่มลดเสียงนะครับผมวิธีการจัมป์ก็ตามนี้เลยนะครับผมตามรูปภาพเลยคุณก็ต่อปุ่มที่มันเป็นแบบว่ากด
ติดปล่อยดับแบบนั้นเลยนะครับผมจะเป็นปุ่มแบบว่าเปลี่ยนเพลงไปหน้าถอยหลังเพิ่มลดเสียงแล้วก็เพย์พอดครับก็มีมาให้2อย่างแต่ว่าค่อนข้างที่จะดีงามมากๆนะครับผมซึ่งไอตัวชิป QCC มันจะไม่รองรับพวก USB Flash Drive นะครับผมถ้าหากว่าคุณจะใช้พวก USB Flash Drive คุณก็ต้องไปใช้แบบว่าชิปพวก GL ธรรมดานะครับผมซึ่งมันไม่รองรับทุกตัวอยู่แล้วนะครับผมประมาณนี้ครับสำหรับการรองรับ Input สัญญาณต่อมาเรามาดูที่ตัวฟอนต์พาเนลหรือว่าตัวพาเนลด้านหน้าที่เป็นจุดที่พวกปุ่มน็อกหรือว่าปุ่มวอลลุ่มเขาอยู่กันนะครับผมโดยแอมจิ๋วเนี้ยเขาก็จะมีปุ่มอยู่5ปุ่มครับแล้วก็จะเหมือนพวกปุ่มที่อยู่บนพวกแอมจิ๋วชิออดิโอนะครับผมเดี๋ยวแอมก็จะไล่จากฝั่งซ้ายไปฝั่งขวา2ปุ่มนี้ก็จะเป็นของตัวลำโพงซับวูฟเฟอร์ครับปุ่มนี้ก็จะเป็นปุ่ม Frequency EQ เอาไว้ปรับความนุ่มความแข็งของตัวลำโพงซับปุ่มที่2ก็จะเป็นปุ่มวอลลุ่มของตัวเสียงเบสหรือว่าของตัวลำโพงซับนะครับผมส่วน2ปุ่มนี้ก็จะเป็นของตัว IL Channel ครับปุ่มนี้ก็จะเป็นปุ่มเอาไว้ปรับเสียงแหลมปุ่มนี้ก็จะเป็นปุ่มที่เอาไว้ปรับตัวเสียงเบสแล้วก็ปุ่มสุดท้ายก็จะเป็นปุ่ม Main Volume ครับซึ่งปุ่ม Main Volume ของเขาก็จะเป็นปุ่มป๊อกแป๊กเอาไว้เปิดปิดครับแบบนี้เลยแล้วก็เขาจะมีตัวไฟ LED แสดงสถานะให้ด้วยนะครับผมก็จะอยู่ที่ด้านล่างปุ่ม Main Volume ซึ่งปุ่ม Main Volume ไม่สามารถกดลงไปได้นะครับประมาณนี้ครับสำหรับตัวฟอนต์พาเนลก็เหมือนพวกแอมจิ๋วทั่วไปในท้องตลาดนะครับผมเหมือน Wuxi Audio เลยเวลาคุณจะใช้งานก็ไม่ต้องปรับตัวอะไรให้มันยุ่งยากนะครับผมเหมือนกันทั้งหมดเลยครับต่อมาเรามาดูที่ตัว Back I/O Panel หรือว่าช่องเชื่อมต่อที่อยู่ด้านหลังกันเลยนะครับเดี๋ยวแมวก็จะไล่จากฝั่งซ้ายไปฝั่งขวาซ้ายสุดก็จะเป็น AUX 3.5 มิลที่เป็น Input สัญญาณครับถัดมาก็จะเป็นจุดที่เอาไว้เชื่อมต่อตัวปุ่ม Music Control ถัดมาก็จะเป็น Terminal ที่เอาไว้เชื่อมต่อตัวชุดลำโพงครับเดี๋ยวเรามาดูที่ตัว Terminal กันนะครับผมโดยคู่ด้านซ้ายที่เขียนว่า B ก็คือตัว Channel ของตัวลำโพงซับนะครับนี่ก็มีมาให้1คู่แล้วก็คู่ตรงกลางนะครับผมก็จะเป็นตัว Channel ของช่องลำโพงด้านซ้ายเป็นดอกกลางแหลมแล้วก็คู่ขวาสุดนะครับก็จะเป็นของตัว Channel ด้านขวาที่เป็นดอกกลางแหลมซึ่งตัว RL นะครับเขาก็จะรองรับโหลดต่ำสุดอยู่4โอห์มนะครับผมแล้วก็จะได้กำลังอยู่ที่ข้างละ200วัตต์ครับแล้วก็ในส่วนของตัวซับวูฟเฟอร์นะครับเขาก็จะได้กำลังอยู่ที่425วัตต์นะครับผมแล้วก็จะโหลดได้ต่ำสุดอยู่ที่2โอห์มก็จะรวมกันเป็น825วัตต์อย่างที่แอดมินแจ้งไปตอนต้นคลิปนะครับแล้วก็ช่องตรงนี้นะครับผมที่เป็นตัวเทอร์มินอลใหญ่ๆก็จะไว้ต่อไฟเลี้ยงครับโดยไฟเลี้ยงของเขาที่เขารองรับก็จะเป็นไฟ DC บวกลบนะครับเขาก็จะรองรับตั้งแต่ย่าน12โวลต์ถึง42โวลต์ซึ่งแอดมินก็แนะนำว่าให้ใช้งานอยู่ที่40-42โวลต์นะครับผมถ้าหากว่าคุณจะกำลังสูงสุดอยู่ที่825วัตต์ครับเพราะว่าพวกแอมจิ๋วตัวแรงดันมันจะส่งผลต่อกำลังขับนะครับสมมุติว่าคุณใช้แรงดัน12โวลต์24โวลต์30โวลต์อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมกำลังมันจะไม่เต็มสเปค825วัตต์นะครับผมถ้าหากว่าคุณอยากได้กำลังเต็มสเปคเนี่ยคุณต้องใช้ไฟอยู่ที่40-42โวลต์นะครับโดยในคลิปนี้แอดแมวก็จะอัดสุดอยู่ที่42โวลต์ให้ได้ดูกันด้วยนะครับผมเพราะว่าแอดแมวอัดไปเปิดทั้งวันแล้วไม่มีปัญหานะครับผมแอมจิ๋วตัวนี้เขาก็จะมีช่องที่เอาไว้ต่อไฟเลี้ยงแค่ช่องเดียวนะครับเขาก็จะไม่ได้มีตัวแจ็ค DC นะครับผมเขาจะมีแค่ตัวเทอร์มินอลโดยตัวเทอร์มินอลก็ค่อนข้างที่จะใหญ่ดีนะครับอันนี้แอดแมวค่อนข้างที่จะชอบมากนะเพราะว่าเทอร์มินอลแบบนี้มันเชื่อมต่อตัวสายไฟค่อนข้างที่จะง่ายมากนะครับผมมันไม่เหมือนไอตัว aptX 3นะเนี่ย aptX 3มันจะเป็นแบบนี้นะครับผมซึ่งมันต่อสายไฟยากนิดนึงนะครับเพราะว่าช่องมันค่อนข้างที่จะเล็กมากนะครับผมบางทีแย่สายไฟยังไม่เข้าแล้วก็ไปขันน็อตมันก็ไม่อยู่นะครับผมแอดแมวมองว่าเทอร์มินอลลักษณะตัว J801V3 ตัวเนี้ยมันค่อนข้างที่จะต่อใช้งานง่ายมากนะครับผมประมาณนี้ครับสำหรับตัว Back I/O Panel ก็ถือว่ามีมาให้ครบๆนะครับผมเหมือนแอมจิ๋วทั่วไปแล้วก็ใช้งานค่อนข้างที่จะง่ายมากครับประมาณนี้ครับผมสำหรับตัวเรื่องแรกแอดแมวก็มองว่าตัวฟังก์ชันการใช้งานก็เหมือนพวกแอมจิ๋วทั่วไปในท้องตลาดเลยนะครับผมเวลาคุณจะปรับมาใช้งานแอมจิ๋วตัวเนี้ยก็ปรับมาใช้งานได้เลยนะครับผมไม่ต้องไปเรียนรู้ใหม่อะไรมากมายครับเพราะว่าฟังก์ชันการใช้งานมันเหมือนกันเด๊ะๆเลยนะครับก็ถือว่าเป็นแอมจิ๋วที่ใช้งานค่อนข้างที่ยังง่ายสำหรับมือใหม่แล้วก็มือเก่าครับต่อมาดูเรื่องที่2กันนะครับสำหรับเรื่องที่2แอดแมวก็จะพาส่องพวกอุปกรณ์คอมโพเนนต์ที่อยู่บนตัวบอร์ดแต่ก่อนอื่นแอดแมวก็ต้องขอแกะตัว Heat Sink ตัวระบายความร้อน IC ขยายออกให้ดูก่อนนะครับผมคุณก็จะได้เห็นตัวหน้าตา IC ขยายจะชัดแล้วก็จะได้เห็นตัวรูปแบบวงจรจะชัดเดี๋ยวแอดแมวขอแกะ Heat Sink ระบายความร้อนสักครู่ครับ
โอเคครับแมวก็ได้ทำการแกะฮีทซิงค์ออกมาเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็คือหน้าตาตัวฮีทซิงค์ของเขาครับจะเป็นฮีทซิงค์อลูมิเนียมสีทองแบบนี้ครับขนาดก็ค่อนข้างที่จะใหญ่ค่อนข้างที่จะหนาดีครับแล้วก็จะมาพร้อมกับตัวพัดลมขนาดเล็กครับผมซึ่งตัวฮีทซิงค์กับพัดลมคู่นี้เอาความร้อนอยู่สบายๆหายห่วงครับคุณไม่ต้องไปไม่ต้องไปเปลี่ยนนะครับผมเพราะว่าแอดแมวแอบไปลองมาหมดเรียบร้อยนะครับผมอัดได้นานๆไม่มีอาการตัดเลยครับเดี๋ยวเรามาดูที่ตัว IC ขยายกันเลยนะครับโดย IC ที่เขาให้มาก็จะมีทั้งหมด2ตัวครับตัวนี้กับตัวนี้ทั้ง2ตัวก็จะแยกหน้าที่การทำงานอย่างชัดเจนครับตัวซ้ายเขาก็จะต่อวงจรมาเป็นโมโนเอาไปขับในส่วนของตัวซับวูฟเฟอร์ส่วนตัวขวาเขาก็จะต่อวงจรมาเป็นสเตอริโอเอาไปขับในส่วนตัว IL Channel ครับทั้ง2ตัวก็จะเป็นเบอร์เดียวกันนะครับนั่นก็คือเบอร์ TPA 3223โดย TPA 3223ก็จะเป็นเบอร์เดียวกับที่ใช้งานอยู่บนพวก M จิ๋ว Wuxi Audio อย่างตัว ZK aptX 2นะครับผม IC เบอร์นี้ก็ถือว่าดีงามมากๆนะครับผมเพราะว่าที่อันแมวใช้มาเนี่ยไม่เคยมีปัญหาเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูที่ Data Sheet ของ IC เบอร์นี้กันเลยนะครับ IC เบอร์นี้ก็จะเป็นของทางบริษัทสัญชาติอเมริกาอย่าง TI หรือว่า Texas Instruments นะครับผมก็ถือว่าเป็นบริษัทใหญ่เชื่อถือได้แน่นอนนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวข้อมูลของ IC เบอร์นี้กันเลยนะครับผมในส่วนของการรองรับไฟเลี้ยงนะครับผม IC เบอร์นี้เขาก็จะรองรับไฟเลี้ยงที่เป็นไฟ DC บวกลบตั้งแต่ย่าน10โวลต์ถึง42โวลต์นะครับผมแต่ว่าบอร์ดตัวเนี้ยเขาก็เซตมาเริ่มต้นอยู่ที่12โวลต์ถึง42โวลต์ครับแอดมินก็แนะนำว่าให้ใช้ไฟประมาณสัก40ถึง42โวลต์ไปเลยนะครับผมไม่ต้องไปใช้แรงดันต่ำๆเพราะว่าแรงดันต่ำๆมันก็จะได้กำลังขับที่น้อยลงไปนะครับผมเดี๋ยวแอดมินก็จะมีกราฟให้ดูอยู่ครับเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวกำลังขับของ AMG ตัวนี้กันเลยนะครับผมดูที่ค่าความเพี้ยน 10% กันก่อนครับสำหรับ IC เบอร์นี้นะครับผมถ้าหากว่าเขาต่อวงจรมาเป็นสเตอริโอเอาไปใช้ไฟอยู่ที่42โวลต์แล้วก็ลงข้างละ4โอห์มเขาก็จะได้กำลังขับอยู่ที่ข้างละ200วัตต์นะครับผมหรือว่าถ้า IC เบอร์นี้ต่อวงจรมาเป็นโมโนนะครับผมเอาไปลงอยู่ที่3โอห์มก็จะได้กำลังขับอยู่ที่300วัตต์แต่ว่าถ้าหาก IC เบอร์นี้ต่อวงจรมาเป็นโมโนเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าลดความต้านทานลงมาเหลือที่2โอห์มก็จะได้กำลังขับอยู่ที่425วัตต์นะครับผมก็เลยเป็นที่มาว่าแอมป์ตัวเนี้ยนะครับผมเขาก็จะได้สเตอริโอข้างละ4โอห์มอยู่ที่ข้างละ200วัตต์ส่วนตัวโมโนหรือว่าตัวซับวูฟเฟอร์ก็จะอยู่ที่425วัตต์นะครับผมที่โหลด2โอห์มก็เลยเป็นที่มาว่าแอมป์ตัวเนี้ยก็จะได้กำลังขับรวมอยู่ที่825วัตต์ครับต่อมาเรามาดูที่ค่าความเพี้ยน 1% ด้านล่างกันต่อเลยนะครับสำหรับค่าความเพี้ยน 1% ก็จะได้กำลังขับที่ต่ำลงมาแต่ว่าตัวเสียงมันก็จะไม่ได้เพี้ยนอะไรมากมายครับผมที่ค่าความเพี้ยน 1% นะครับผมถ้าหากว่า IC เบอร์นี้ต่อมาเป็นสเตอริโอเอาไปลงข้างละ4โอห์มก็จะได้กำลังขับอยู่ที่ข้างละ170วัตต์หรือว่าถ้าหาก IC เบอร์นี้ต่อวงจรเป็นโมโนออกไปลงอยู่ที่2โอห์มก็จะได้กำลังขับอยู่ที่325วัตต์นะครับผมถึงแม้ว่าจะเป็นค่าความเพี้ยน 1% อันแมวก็ยังมองว่าตัวกำลังมันก็ยังสูงอยู่นะครับผมแต่ว่ากำลังที่อันแมวบอกไปทั้งหมดเนี่ยคุณต้องใช้งานไฟเลี้ยงอยู่ที่42โวลต์นะครับผมอันแมวก็จะมีกราฟให้ดูครับโดย2กราฟนี้ก็จะเป็นของตัว Stereo Channel นะครับผมโดยด้านซ้ายก็จะเป็นค่าความเพี้ยน 10% ด้านขวาก็จะเป็นค่าความเพี้ยน 1% นะครับคุณก็สามารถดูได้ตามกราฟเลยนะครับผมว่าใช้ตัวไฟขาเข้าแรงดันเท่าไหร่จะได้กำลังขับที่เท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าตัวแรงดันมันส่งผลต่อตัวกำลังขับนะครับผมแต่ว่าตัวกระแสก็ต้องถึงด้วยนะครับผมซึ่งแอดแมวก็แนะนำว่าถ้าหากคุณจะนำตัวแหล่งจ่ายไฟมาใช้งานกับแอมป์จิ๋วตัวนี้นะครับผมให้ใช้งานไฟประมาณสัก40-42โวลต์ที่กระแสไม่ต่ำกว่า20แอมป์นะครับผมคุณก็จะได้กำลังขับสูงสุดของแอมป์จิ๋วตัวนี้นะครับผมแล้วก็อีกกราฟหนึ่งก็จะเป็นของตัวโมโนนะครับผมซึ่งโมโนเขาก็จะบอกมาแค่ตัวค่าความเพี้ยน 1% นะครับไม่ได้บอกตัวค่าความเพี้ยน 10% มานะครับผมคุณก็ดูได้ตามนี้เลยนะครับผมก็จะเห็นได้ว่าถ้าหากว่าคุณใช้ไฟเลี้ยงอยู่ที่42โวลต์เขาก็จะได้กำลังขับอยู่ที่ประมาณสัก325วัตต์นะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างที่จะสูงเอามากๆนะครับผมคุณก็สบายใจหายห่วงเลยนะครับผมถึงแม้ว่าจะเป็นค่าความเพี้ยน 1% มันก็ยังได้กำลังขับเยอะอยู่นะครับผมประมาณนี้ครับสำหรับ Data Sheet ทั้งหมดของ IC เบอร์นี้ครับต่อมาเรามาดูอุปกรณ์คอมโพเนนต์ที่อยู่ในส่วนของตัวภาคเตรียมสัญญาณหรือว่าภาคปีโทนของ AMG ตัวนี้กันเลยนะครับในส่วนของตัวภาคปีโทนของเขาก็จะอยู่โซนด้านล่างนะครับผมก็จะเป็นภาคปรุงแต่งสัญญาณแล้วก็เตรียมสัญญาณก่อนที่จะส่งเข้าไปยังตัวภาค Power Amp ของ IC ขยายครับสำหรับภาคเตรียมสัญญาณของเขานะครับผมเขาก็จะใช้ Op Amp อยู่5ตัวครับ1 2 3 4 5โดยทั้ง5ตัวก็จะเป็นเบอร์เดียวกันนะครับผมเบอร์ก็532ครับโดยจะเป็นของทาง TI หรือว่า
Texas Instruments เหมือนตัว IC ขยายเลยนะครับผมแล้วก็ทั้ง5ตัวคุณก็สามารถถอดเปลี่ยนได้ด้วยนะครับผมแต่ว่า AdMel ก็จะอธิบายการถอดเปลี่ยน Op Amp อย่างละเอียดในหัวข้อลูกเล่นพิเศษนะครับผมอันนี้ก็คือ AdMel พา2ตัวเบอร์ IC กันก่อนครับแล้วก็ตัวภาคปีโทนของเขานะครับผมเขาก็จะได้ตัวคาปาคัมปิ้งสัญญาณนะครับอยู่10ตัวนะครับผมที่เป็น Audio Gate นะโดยทั้ง10ตัวแบบว่าตัวดำๆทองๆนะครับผมมันก็จะเป็นของทางเอลนาครับซึ่งเอลนาก็จะเป็นแบรนด์ของญี่ปุ่นนะครับผมโดยขนาดที่เขาให้มาก็10ไมโครฟาราด50โวลต์ครับถ้าหากถามว่าทำไมเขาไม่ให้ตัวสีเขียวของนิคิคอนมานะครับนิคิคอนนะครับปัจจุบันเขาเลิกผลิตไปแล้วนะครับผมในท้องตลาดก็น่าจะเหลือเป็นค้างสต็อกแล้วก็อาจจะมีพวกของปลอมนะครับผมถ้าใครซื้อก็ระวังให้ดีนะครับผมAdMelรู้สึกว่าช่างบางคนก็ออกมาเตือนแล้วนะครับผมว่าบางทีพวกคาปานิคิคอนสีเขียวที่อยู่ในท้องตลาดบางอันมันอาจจะเป็นของปลอมก็เป็นไปได้นะครับอันนี้AdMelก็ฟังมาอีกทีนะครับผมไม่ได้คอนเฟิร์มนะประมาณนี้ครับใน2ตัวคาปาที่อยู่ใน2ตัวภาคปีต่อมาเรามาดูที่คาปาสำรองไฟกันเลยนะครับผมโดยคาปาสำรองไฟเขาก็จะให้มาอยู่4ตัวครับโดยทั้ง4ตัวก็จะมีขนาดที่เท่ากันแล้วก็จะเป็นของทางยี่ห้อเดียวกันนะครับผมโดยจะเป็นของทางนิจิคอนทั้ง4ตัวเลยครับแล้วก็จะมีขนาดอยู่ที่ 1,000 ไมโครฟาราด50โวลต์นะครับผมก็ถือว่าดีงามเอามากๆนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าคุณสงสัยว่าทำไมเขาไม่ให้มาตัวเดียวหรือว่า2ตัวใหญ่ๆเลยนะครับผมเนื่องจากว่าตัวคาปาเยอะๆแบบนี้นะครับผมเวลาเราอัดประจุแล้วก็คายประจุมันจะไวกว่าตัวเดียวใหญ่ๆนะครับผมถ้าหากว่าเราใช้คาปาตัวเดียวใหญ่ๆมาเทียบกับ4ตัวเล็กๆแบบเนี้ย4ตัวเล็กๆแบบเนี้ยมันก็จะดีมากกว่าคาปาตัวเดียวใหญ่ๆนะครับผมเพราะว่าเวลาคายประจุมันก็จะคายรวดเร็วกว่าคาปาใหญ่นั่นเองนะครับผมแล้วก็ภาคกรองความถี่ที่อยู่โซนด้านหลังตัว IC ขยายนะครับเขาก็จะให้เป็นตัวขดลวดของดีๆมาทั้งนั้นนะครับผมซึ่งตัว RL เขาก็จะได้เป็นขดลวดแบบนี้นะครับผมก็จะเป็นขดลวดที่ค่อนข้างใช้งานดีมากครับแอมตัวใหญ่ๆอย่าง APX3 ก็ยังใช้งานกันนะครับผมเขาก็จะได้เป็นขดลวดเหมือนในตัว JPS J801 เลยครับสำหรับเบอร์ก็ตามนี้เลยครับผมแล้วก็ใน2ตัวฝั่งลำโพงซับวูฟเฟอร์นะครับเขาก็จะได้เป็นขดลวดขนาดใหญ่มานะครับผมก็จะเหมือนพวกขดลวดที่เราโมแอมกันนั่นแหละครับผมคุณก็ไม่ต้องไปหาขดลวดมาเปลี่ยนแล้วนะครับผมคุณใช้งานแบบว่าเดิมๆติดเครื่องมามันก็เพียงพอแล้วนะครับเพราะว่าถ้าคุณไปเปลี่ยนขดลวดทีหลังมั่วซั่วค่ามันไม่ตรงกันแอมมันจะตัดนะครับผมอันนี้ต้องระวังไว้ดีๆนะครับผมส่วนคาปาที่อยู่หลังขดลวดก็จะเป็นคาปาเบอร์นี้เลยครับประมาณนี้ครับสำหรับอุปกรณ์คอมโพเนนต์ที่อยู่บนบอร์ดตัวนี้ก็ถือว่าได้แต่ของดีๆมาทั้งนั้นนะครับผมอันนี้ก็คือด้านล่างของตัวบอร์ดเขาก็มีบอกชัดเจนนะครับผมว่าเป็นรุ่น J801 V 3.0 รองรับ LDAC ผลิตในประเทศไทยด้านล่างตัวบอร์ดก็ไม่มีอะไรนะครับผมเพราะว่าส่วนมากเขาก็จะอยู่ด้านหน้าครับเขาก็จะเป็นอุปกรณ์ที่เป็นแบบ SMD นะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับเรื่องหัวข้อที่2เรื่องอุปกรณ์คอมโพเนนต์ต่อมาเรามาดูเรื่องที่3กันเลยนะครับสำหรับเรื่องที่3ก็จะเป็นเรื่องลูกเล่นพิเศษสำหรับลูกเล่นพิเศษของแอมจิ๋วตัวนี้เขาก็จะมีลูกเล่นพิเศษอยู่3อย่างนะครับผมอย่างแรกก็จะเป็นการถอดเปลี่ยนออฟแอมอย่างที่2ก็จะเป็นช่องเชื่อมต่ออุปกรณ์เสริมอย่างพวกปีไมค์ปีโทนหรือว่าบลูทูธแยกอย่างที่3ก็จะเป็นช่องซับเอาท์นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูอย่างแรกกันก่อนนะครับอย่างแรกนั่นก็คือตัวการถอดเปลี่ยนออฟแอมซึ่งลูกเล่นพิเศษการถอดเปลี่ยนออฟแอมก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของทางแบรนด์ JPS นะครับผมเพราะว่า JPS ไม่ว่าจะเป็นตัวรุ่นกลางหรือว่ารุ่นสูงสุดเขาก็จะสามารถถอดเปลี่ยนออฟแอมได้แบบว่าแทบทุกตัวเลยนะครับผมอย่างแบรนด์ Wuxi Audio แต่ก่อนก็มีนะเขาก็จะมีบนตัว APX1 นะครับผมแต่ว่าณปัจจุบันไม่มีแล้วนะครับผมเพราะว่าเขาตัดออกหมดแล้วนะครับผมคุณไม่สามารถหาซื้อได้นะณปัจจุบันนะครับผมแต่ว่าเขาก็จะมีบางร้านที่แบบว่าของค้างสต็อกอยู่คุณก็ไปหาซื้อมาเล่นกันเอานะครับผมแต่ว่าถ้าคุณไม่อยากไปสอดแสวงหาแบบนั้นคุณก็ลองมาดูแบรนด์ JPS ตัวนี้กันนะครับผมโดยที่เขาสามารถถอดเปลี่ยนได้เขาก็จะสามารถถอดเปลี่ยนได้อยู่5ตัวนะครับโดยตัวขวาสุดนะครับตัวนี้ก็จะเป็นออฟแอมเสียงรวมนะครับผมนี่ก็คือว่าถ้าคุณเปลี่ยนตัวเดียวมันก็จะส่งผลให้ทั้งตัว RL แล้วก็ตัวลำโพงซับวูฟเฟอร์มันเปลี่ยนแปลงได้ครับแล้วก็2ตัวนี้ก็จะเป็นของตัว IL Channel นะครับผมเวลาคุณเปลี่ยนตัวเสียงของ IL Channel มันก็จะเปลี่ยนแต่ว่ามันจะไม่เปลี่ยนตัวเสียงลำโพงซับวูฟเฟอร์ครับ
แล้วก็อีก2ตัวนี้มันจะเป็นของตัวลำโพงซับวูฟเฟอร์นะครับถ้าหากว่าคุณเปลี่ยน2ตัวเนี้ยมันก็จะส่งผลทำให้เสียงตัวลำโพงซับวูฟเฟอร์มันเปลี่ยนแต่ว่าตัวเสียง RL มันไม่เปลี่ยนนะครับถ้าหากว่าคุณจะเปลี่ยนคุณก็ไปหา op amp ที่มันเป็นตัว dual มาใช้งานนะครับผมเพราะว่า op amp ที่อยู่บนบอร์ดพวกนี้มันจะเป็นชนิด dual ทั้งหมดเลยครับถ้าหากว่าคุณจะใช้ชนิด single คุณก็ต้องไปหาตัวแปลงมาใช้งานกันก่อนนะครับผมแต่แมวแนะนำว่าให้ใช้งานเป็นชนิด dual มันจะดีที่สุดนะครับเช่นเบอร์ที่คุณอยากจะเปลี่ยนก็พวกตระกูล OPA อย่าง OPA 260 AQ นะครับผมหรือว่าคุณชอบสไตล์เสียงที่มันแบบว่า audio file หน่อยก็ไปเล่นพวก Muset นะครับผมอย่างตัว Muset 0102 อะไรแบบนั้นนะครับผมซึ่งแอดแมวก็เคยทำคลิปการเปลี่ยน op amp ไปแล้วนะครับผมคุณก็ไปดูในคลิปพวกนี้กันได้นะครับแอดแมวก็ทำไว้หมดแล้วนะครับประมาณนี้ครับใน2ตัวลูกเล่นพิเศษอย่างแรกครับผมต่อมาเรามาดูลูกเล่นอย่างที่2กันเลยนะครับใน2ตัวลูกเล่นอย่างที่2ก็จะเป็นช่องเชื่อมต่ออุปกรณ์เสริมพิเศษอย่างพวกตัวรับสัญญาณบลูทูธแยกถ้าหากว่าคุณไม่พอใจตัวบลูทูธ QCC 3084ที่เขาให้มาคุณก็สามารถไปหาพวกตัวรับสัญญาณบลูทูธแยกดีๆตัวอื่นมาต่อก็ได้นะครับผมหรือว่าคุณอยากใช้งานตัว USB Flash Drive อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมคุณก็ไปหาตัวรับสัญญาณบลูทูธแยกที่มันสามารถเชื่อมต่อ Flash Drive ได้มาใช้งานนะครับหรือว่าจะเป็นพวกปีไมค์ตระกูล ZK DAM นะครับผมคุณสามารถนำมาใช้งานกับตัวบอร์ดตัวนี้ได้เลยนะครับผมหรือว่าคุณจะไปใช้งานพวกปีไมค์ต่อบนสัญญาณหรือจะเป็นตัวปีโทนก็ได้นะครับผมสามารถต่อได้หมดเลยเดี๋ยวอันมาก็จะแนะนำวิธีการต่อในคลิปนี้ให้ได้ดูด้วยนะครับผมแต่ก่อนอื่นเรามาดูตัวคอนเซปต์กันก่อนนะครับผมถ้าหากว่าคุณเข้าใจคอนเซปต์คุณก็จะสามารถประยุกต์ใช้งานกันได้นะครับผมแล้วก็คุณก็จะเข้าใจหลักการของมันด้วยครับสำหรับคอนเซปต์แอดแมวก็จะอธิบายแบบนี้นะครับผมก็คือว่าสัญญาณมันจะออกจากตัวชิปบลูทูธลงมาตัวชิปแดกแล้วก็จะวิ่งไล่ข้างลงมานะครับผมโดยจะผ่านตัว3พินช่องด้านบนกันก่อนนะครับผมให้คุณคิดว่าไอตัวช่อง3พินด้านบนเนี่ยมันจะเป็นคอสะพานนะครับผมที่เอาไว้ขึ้นไปใน2ตัวโซนด้านบนนะครับผมแล้วก็ตัวสัญญาณที่ออกมาจากตัว3พินช่องด้านบนนะครับผมมันก็จะมาผ่านดิฟสวิตช์3ตัวครับซึ่งดิฟสวิตช์3ตัวมันจะแทนสัญญาณอยู่3เส้นนะครับผมก็คือ R L แล้วก็กราวนะครับผมก็คือช่องสัญญาณด้านขวาช่องสัญญาณด้านซ้ายแล้วก็ตัวกราวนะครับผมแล้วก็จะมาผ่านใน2ตัวช่อง3พินด้านล่างนะครับผมให้คุณคิดว่าช่อง3พินด้านล่างเนี่ยมันจะเป็นคอสะพานที่เอาไว้ลงมายังตัวโซนภาคปีโทนหรือว่าภาคเตรียมสัญญาณนะครับผมให้คุณคิดว่าไอตัวแจ็ค3พิน2อันเนี้ยมันจะเป็นคอสะพานนะครับผมที่จะลงมายังอีกฝั่งนะครับผมแล้วก็ไอตัวสวิตช์3อันตรงนี้นะครับผมให้คุณคิดว่ามันเป็นสะพานที่รถแบบว่ากำลังจะข้ามไปนะครับผมอันนี้ก็คือคอนเซปต์ของเขาครับซึ่งที่แอดแมวอธิบายคอนเซปต์ให้ฟังแบบนี้นะครับผมก็คือว่าเวลาคุณจะใช้งานตัวบลูทูธแยกใช่ไหมครับผมคุณไม่ต้องการใช้งานในตัวชิปบลูทูธติดเครื่องใช่ไหมครับผมก็ให้มาตัดสัญญาณนะครับผมพอคุณตัดสะพานตรงนี้ปุ๊บก็คือการสับสวิตช์3อันตัวนี้ลงนะครับผมมันก็จะตัดสัญญาณไม่ให้สัญญาณบลูทูธวิ่งลงมาด้านล่างนะครับผมคุณก็สามารถนำตัวรับสัญญาณบลูทูธนะครับแยกข้างนอกเอามาเชื่อมต่อลงที่ช่องด้านล่างได้เลยนะครับผมที่มันทำหน้าที่เป็นคอสะพานลงมาอย่างด้านล่างนะครับผมหรือว่าคุณจะใช้งานตัวปีไมค์ที่เป็นการวนสัญญาณนะครับก็ให้นำตัวปีไมค์มาแล้วก็ให้คุณนำตัวสัญญาณออกจากช่อง3พินด้านบนนะครับก็คือว่าช่อง3พินด้านบนมันจะเป็นสัญญาณเอาพุตออกไปยังตัวปีไมค์ของคุณนะครับผมแล้วก็เอาสัญญาณที่รวมตัวเสียงเพลงกับตัวเสียงไมค์แล้วจากตัวปีไมค์ของคุณเนี่ยกลับลงเข้ามายังช่องด้านล่างนะครับผมซึ่งตัวช่อง3พินเขาก็จะระบุไว้ชัดเจนนะครับผมว่าช่องบนมันจะเป็นเอาพุตของตัวรับสัญญาณบลูทูธช่องด้านล่างมันก็จะเป็นตัวอินพุตเนี่ยอินพุตของตัวภาคปีโทนหรือว่าภาคเตรียมสัญญาณนะครับผมซึ่งอันนี้แอดแมวขอชื่นชมนะครับผมเพราะว่าทางแบรนด์ JPS Audio เขาระบุมาแบบว่าเข้าใจง่ายนะครับผมไม่ได้ระบุมาแบบว่าสับสนเหมือนไอตัว Wuxi Audio นะครับ Wuxi Audio แอดแมวอธิบายจนปากเปียกเลยนะครับเพราะว่าเขาเขียนมางงมากนะครับผมเดี๋ยวแอดแมวจะให้ดูนะเนี่ยเขียนมาอะไรของเขาหรอครับผมนี่เห็นไหมเขาจะเขียนว่า to my board audio in นะครับผมก็คือว่าส่งสัญญาณช่องตรงเนี้ยไปเข้ายังไอตัว input ของตัวปีไมค์อันนี้ก็เขียนว่า to
to my board audio out นะครับผมก็คือส่งสัญญาณจาก output ของตัวปีใหม่มาเข้ายังช่องตรงนี้นะครับผมซึ่งหลายคนเนี่ยเขาสับสนนะครับผมเพราะว่าข้างบนมันมีคำว่า in ข้างล่างมันมีคำว่า out นะครับผมแต่ว่าความเป็นจริงแล้วไอช่องด้านบนตรงเนี้ยมันจะเป็น output ช่องด้านล่างมันจะเป็น input นะครับผมซึ่งไอการสกรีนบนบอร์ดอย่างเงี้ยมันจะทำให้คนใช้งานเขาสับสนกันนะครับผมแต่ว่าทางแบรนด์ JPS Audio เขาก็สกรีนมาได้ค่อนข้างที่จะเข้าใจง่ายนะครับผมไม่ต้องไปเขียนว่าปลายทางมันคืออะไรหรอกครับผมคุณเขียนแค่ว่าไอช่องตรงเนี้ยมันทำหน้าที่เป็นอะไรแค่นั้นเลยนะครับผมประมาณนี้ครับสำหรับ2ช่องตรงนี้นะครับวิธีการต่อเดี๋ยวแนะนำอีกครั้งหนึ่งนะครับผมอันนี้อธิบายคอนเซปต์คร่าวๆให้ได้ฟังกันก่อนครับอันนี้ก็คือลูกเล่นอย่างที่2นะครับผมต่อมาเรามาดูลูกเล่นอย่างที่3กันเลยนะครับสำหรับลูกเล่นอย่างที่3ก็จะอยู่ที่ช่อง3พินด้านซ้ายตรงนี้นะครับผมซึ่งช่องด้านซ้ายตรงนี้เขาก็จะเป็นช่องสำหรับตัวซับเอานะครับผมก็คือว่าส่งสัญญาณออกจาก3พินตรงนี้เอาไปต่อให้กับแอมป์จิ๋วพวกระบบ 1.0 2.0 เอาไว้มาขับซับช่วยแอมป์จิ๋วตัวหลักนะครับผมก็คือคุณก็ไปหาพวกแอมป์จิ๋วแซม200 ZK 302หรือว่า602มาต่อจากตัวช่อง3พินตัวเนี้ยไปใช้งานได้เลยนะครับผมอันนี้แอนแมวก็จะแนะนำวิธีการต่ออีกครั้งหนึ่งนะครับผมแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับผมคอนเซปต์ของเขาก็คือว่าเขาก็จะดึงตัวสัญญาณจากตัวภาคปีซับออกไปให้กับแอมป์จิ๋วตัวอื่นเท่านั้นนะครับผมไม่ต้องไปต่อพวกตัวแปลงไฮโทโลดึงจากช่องลำโพงให้ยุ่งยากอะไรมากมายนะครับผมคุณก็สามารถมาต่อแค่สาย3พินเส้นเดียวไปใช้งานได้เลยนะครับผมประมาณนี้ครับสำหรับตัวลูกเล่นพิเศษของเขานะครับผมก็จะมีอยู่3ลูกเล่นครับก็ถือว่ามีให้ได้ใช้งานครบๆแล้วก็เป็นลูกเล่นที่ค่อนข้างแพรวๆมากนะครับผมโดยเฉพาะการถอดเปลี่ยนออฟแอมป์ครับเพราะว่าการถอดเปลี่ยนออฟแอมป์พวกแบรนด์ในท้องตลาดเดี๋ยวนี้เขาไม่มีกันนะครับผมจะมีให้แค่เฉพาะบางแบรนด์เท่านั้นซึ่ง JPS ก็เป็นแบรนด์หนึ่งที่เขาให้มาแบบว่าจัดหนักจัดเต็มนะครับผมประมาณนี้ครับสำหรับเรื่องลูกเล่นนะครับผมเดี๋ยวต่อไปแอดแมวก็จะไปแนะนำวิธีการต่อใช้งาน2ช่องตรงนี้นะครับผมที่เป็นช่องพวกเชื่อมต่ออุปกรณ์เสริมแล้วก็อีก1ช่องที่เอาไว้เชื่อมต่อตัวซับเอาแอดแมวก็จะไปแนะนำว่ามันจะมีวิธีการเชื่อมต่ออย่างไรครับผมโอเคครับมาดูวิธีการต่ออุปกรณ์เสริมให้กับแอมป์จิ๋ว JPS J801 ตัวนี้กันเลยนะครับใน2ตัวอุปกรณ์เสริมแอนแมวก็จะยกมาอยู่3อย่างนะครับผมอย่างแรกก็จะเป็นตัวบลูทูธแยกอย่างที่2ก็จะเป็นปีใหม่อย่างที่3ก็จะเป็นแอมป์จิ๋วขับซับช่วยครับแอนแมวก็จะแนะนำวิธีการต่ออุปกรณ์3ตัวนี้ให้ได้ดูกันในคลิปนี้ครับผมเรามาดูอุปกรณ์ตัวแรกกันเลยนะครับใน2ตัวอุปกรณ์ตัวแรกแอนแมวก็จะหยิบเป็นตัวบอร์ดรับสัญญาณบลูทูธแยกมาเชื่อมต่อให้ได้ดูกันถ้าหากว่าคุณมีตัวบอร์ดบลูทูธแยกที่มันดีมากกว่าตัวบลูทูธที่ติดมากับเครื่องคุณก็สามารถนำมาเชื่อมต่อได้เลยนะครับผมแล้วก็ข้อดีของพวกบอร์ดบลูทูธแยกแบบนี้เขาก็จะมีพวกวงจรรอบข้างที่มันดีนะครับผมซึ่งเสียงดีไม่ดีมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวชิปบลูทูธเป็นหลักนะครับผมมันก็จะขึ้นอยู่กับพวกอุปกรณ์คอมโพเนนต์รอบข้างนะครับผมอย่างตัวที่แมวยกมาก็จะเป็นของทางแบรนด์ Wuxi Audio ครับในชื่อรุ่นว่า ZK QCC 5125นะครับผมตัวนี้บลูทูธก็ถือว่าดีนะครับผมแต่ว่าที่มันดีจริงๆเนี่ยมันจะอยู่ที่ตัววงจรรอบข้างนะครับผมคุณก็จะเห็นได้ว่าเขาก็จะได้คาปา Audio Gate นะครับผมตัววงจรก็ค่อนข้างที่จะดีมากด้วยครับในการเชื่อมต่อตัวบลูทูธแยกนะครับผมอันดับแรกก็ให้คุณมาตัดสัญญาณบลูทูธเดิมๆออกจากเครื่องกันก่อนนะครับผมถ้าหากว่าคุณไม่ตัดแล้วคุณต่อบลูทูธแยกเข้าไปสัญญาณมันจะชนกันครับในส่วนตัววิธีการตัดก็อย่างที่แมวบอกไปนะครับผมว่าให้ผลักสวิตช์3ตัวตรงนี้ลงมาครับแค่นี้ครับผมเมื่อผลักลงมาปุ๊บไอตัวสัญญาณจากด้านบนมันจะวิ่งลงมาทางด้านล่างไม่ได้นะครับผมต่อมานะครับก็ให้คุณนำสาย3พินแบบนี้มาเชื่อมต่อตัวบอร์ดบลูทูธแยกเข้ากับตัวแอมป์จิ๋วครับโดยตัวบลูทูธแยกเขาก็จะมีช่อง Audio Out อยู่นะครับผมนี่สำหรับตัว ZK QCC 5125เขาก็จะเขียนว่า Audio Out อยู่ช่องตรงกลางก็ให้คุณเสียบสาย3พินลงที่ช่องตรงกลางจากนั้นก็เอาสาย3พินมาเสียบเข้าที่ช่อง Input ด้านล่างนะครับเพียงเท่านี้ครับก็จะเป็นการใช้งานตัวบลูทูธแยกครับผมก็คือว่าสัญญาณมันจะวิ่งออกจากตัวบอร์ดบลูทูธแยกแล้วก็วิ่งเข้ามายังช่องด้านล่างนะครับช่องด้านล่างมันก็จะเป็นตัว Input ของตัวภาคปีนะครับผมส่วนช่องด้านบนตรงนี้มันก็จะเป็น Output ของตัวชิปและสัญญาณบลูทูธเดิมๆครับซึ่งในการใช้งานแบบนี้นะครับผมตัวบลูทูธเดิมๆของเครื่องมันก็ยังทำงานอยู่นะครับผมคุณก็
ต้องต่อบลูทูธให้มันถูกตัวนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับคุณก็ต้องต่อไฟเลี้ยงให้กับตัวบอร์ดบลูทูธแยกด้วยนะครับผมเพราะว่าไอตัวสายสัญญาณตัวเนี้ยมันไม่ได้ส่งตัวไฟเลี้ยงนะครับมันจะส่งแค่ตัวสัญญาณเสียง RGL เพียงเท่านั้นนะครับผมอย่าลืมเชื่อมต่อไฟเลี้ยงให้กับตัวบอร์ดบลูทูธแยกนะครับไม่งั้นมันจะใช้งานไม่ได้ก็ประมาณนี้ครับสำหรับวิธีการเชื่อมต่อตัวบอร์ดบลูทูธแยกต่อมาเรามาดูวิธีการเชื่อมต่ออุปกรณ์ที่2กันเลยนะครับในส่วนของตัวอุปกรณ์ที่2ก็จะเป็นตัวปีไมค์ครับในส่วนของตัวปีไมค์คุณก็สามารถใช้ตัวปีไมค์ที่มีบลูทูธในตัวหรือว่าไม่มีบลูทูธในตัวก็ได้นะครับในคลิปนี้แอดแมวก็จะยกเป็นตัวที่มันไม่มีบลูทูธภายในตัวนะครับผมเพราะว่าแอดแมวจะนำมาทำการวนสัญญาณแล้วก็แบบไม่วนสัญญาณให้ได้ดูกันนะครับผมโดยแบบวนสัญญาณก็คือว่าเราจะใช้งานตัวบลูทูธเดิมๆที่ติดมากับเครื่องครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการต่อเลยนะครับผมสำหรับวิธีการต่อก็จะเหมือนตัวการเชื่อมต่อบลูทูธแยกเลยครับผมก็คือว่าคุณต้องมาสับสวิตช์3ตัวตรงนี้ลงกันก่อนนะครับผมไม่ให้สัญญาณมันวิ่งลงมาด้านล่างเลยนะครับผมเพราะว่าเราจะเอาไอ้ตัวสัญญาณบลูทูธเดิมๆที่ติดมากับเครื่องวิ่งเข้ามาที่บอร์ดปีไมค์กันก่อนนะครับผมแล้วค่อยเอาสัญญาณจากตัวบอร์ดปีไมค์กลับเข้ามายังตัวเครื่องครับวิธีการเชื่อมต่อก็ต้องใช้ตัวสาย3พินแบบนี้2เส้นนะครับเส้นแรกนะครับให้คุณเชื่อมต่อลงที่ช่องด้านบนครับจากนั้นให้นำสัญญาณจากช่องด้านบนไปต่อที่ตัว Input ของตัวปีไมค์ครับโดยปีไมค์เขาก็จะมีเขียนบอกอยู่นะครับผมว่า Audio In แค่นี้ครับเชื่อมต่อเข้าที่ Audio In จากนั้นก็ให้คุณนำสาย3พินอีกเส้นหนึ่งมาต่อที่ Audio Out ของตัวปีไมค์จากนั้นก็เอาอีกฝั่งหนึ่งมาเชื่อมต่อลงที่ช่องด้านล่างของตัวแอมป์จิ๋วครับหลักการก็คือว่าคุณต้องส่งสัญญาณออกจากตัวรับสัญญาณบลูทูธเดิมๆผ่านช่องด้านบนนะครับผมวิ่งเข้ามายังตัว Input ของตัวปีไมค์แล้วจากนั้นคุณก็เอา Output ของตัวปีไมค์วิ่งเข้ามาที่ช่องด้านล่างนะครับผมเท่านี้ก็จะเสร็จสิ้นวิธีการวนสัญญาณแล้วครับหรือว่าคุณไม่อยากวนสัญญาณไม่อยากใช้งานตัวบลูทูธเดิมๆที่ติดมาเครื่องมันก็มีวิธีอยู่นะครับผมถ้าหากว่าคุณอยากจะใช้งานตัวรับสัญญาณบลูทูธแยกแบบนี้ก็ให้คุณเปลี่ยนตัวต้นทางบลูทูธใหม่นะครับผมก็คือว่าย้ายสายตัว Input ของตัวปีใหม่มาต่อที่ตัว Output ของตัวรับสัญญาณบลูทูธแค่นี้ครับก็คือว่าสัญญาณมันจะเดินทางแบบนี้นะครับผมก็คือว่าเดินทางจากตัวรับสัญญาณบลูทูธแยกเข้ามายังตัวปีไมค์จากนั้นก็จะได้สัญญาณที่เป็นตัวเสียงเพลงกับตัวเสียงไมค์ออกมาจากเสียงไมค์แล้วก็ส่งมาเข้าที่ตัวแอมป์จิ๋วนะครับผมแค่นี้ก็จะเสร็จสิ้นวิธีการเชื่อมต่อตัวปีไมค์แล้วนะครับผมทั้งแบบวนสัญญาณบลูทูธเดิมๆแล้วก็ใช้งานเป็นตัวสัญญาณบลูทูธแยกครับโดยในการเชื่อมต่อพวกอุปกรณ์เสริมทุกอย่างนะครับผมคุณก็อย่าลืมต่อไฟเลี้ยงให้กับตัวปีไมค์หรือว่าต่อตัวบลูทูธแยกด้วยนะครับผมเพราะว่าสัญญาณที่แอดแมวต่อให้ดูผ่านสาย3พินมันเป็นแค่สัญญาณเสียงนะครับผมมันไม่ใช่ไฟเลี้ยงนะครับผมอย่าลืมต่อไฟเลี้ยงให้กับอุปกรณ์ที่คุณนำมาต่อพ่วงทุกตัวนะครับผมประมาณนี้ครับสำหรับวิธีการเชื่อมต่อตัวปีไมค์ต่อมาเรามาดูวิธีการเชื่อมต่ออุปกรณ์ที่3กันเลยนะครับสำหรับอุปกรณ์ที่3ก็จะเป็นพวกแอมป์จิ๋วระบบ 1.0 หรือว่า 2.0 ที่จะเอามาใช้ขับซับช่วยตัวแอมป์หลักนะครับผมถ้าหากว่าคุณไม่พอใจกำลัง425 วัตต์ที่เขาให้มาที่มันเป็นกำลังของตัวซับวูฟเฟอร์คุณก็ไปหาพวกแอมป์จิ๋ว 1.0 2.0 แรงๆที่มันขับได้ทุกย่านมาขับซับช่วยแอมป์หลักนะครับผมโดยคุณก็จะสามารถใช้พวกแซม200 ZK 602 ZK 302 หรือว่า ZK 6001 ก็ได้หมดเลยนะครับผมในคลิปนี้แอดแมวก็จะหยิบเป็นตัว ZK 602 มาต่อให้ดูนะครับผมเพราะว่า ZK 602 มันเป็นแอมป์จิ๋ว 1,200 วัตต์นะครับผมก็คือว่า RL ข้างละ600 วัตต์นะครับผมคุณก็สามารถนำมาต่อเพื่อเป็นแอมป์จิ๋วขับซับให้กับตัวดอกลำโพงของคุณได้นะครับผมเพราะว่าในบางกรณีไอตัวกำลัง400 วัตต์ที่เขาให้มามันก็ไม่เพียงพอนะครับผมไอตัวเนี้ยมันก็ได้ชันแนลละ600 วัตต์ที่2 โอห์มนะครับผมกำลังมันก็เหลือเฟือสบายๆหายห่วงเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูวิธีการต่อกันเลยนะครับในส่วนตัววิธีการต่อคุณก็ต้องใช้สาย3พินเหมือนเดิมนะครับผมแอดแมวแนะนำว่าให้ซื้อไว้หลายเส้นและหลายความยาวเลยนะครับผมแต่ว่าอย่าลืมใช้สายที่มันหุ้มชิลแบบนี้นะครับผม
วิธีการเชื่อมต่อก็ง่ายมากครับผมให้คุณเชื่อมต่อที่ช่อง3พินซับเอาที่ฝั่งด้านซ้ายของตัวแอมจิ๋วแล้วก็นำมาเชื่อมต่อเข้าที่ตัวแอมจิ๋วขับซับแค่นี้ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับผมแค่นี้ครับไม่ได้ทำอะไรมากมายครับเชื่อมต่อสายแค่เส้นเดียวนะครับผมตัวสัญญาณเสียงมันก็จะวิ่งออกจากตัวภาคปีซับเข้ามายังตัวแอมจิ๋วขับซับแยกแล้วครับผมหรือว่าถ้าหากว่าแอมของคุณที่มันเป็นตัวแอมจิ๋วขับซับนะครับผมมันไม่มีช่อง3พินมันอาจจะมีพวก AUX หรือว่าจะเป็นพวกแอมรถยนต์ที่มันจะเป็นตัว RCAวิธีการเชื่อมต่อก็สามารถเชื่อมต่อได้นะครับผมเพราะว่าสัญญาณจากไอตัวช่อง3พินมันก็จะเหมือนกับพวก AUX 3.5 มิลแล้วก็จะเหมือนกับตัวช่อง RCA นะครับผมแต่ว่าวิธีการเชื่อมต่อคุณก็ต้องหาตัวแปลงแบบนี้มาใช้งานนะครับผมมันจะเป็นตัวแปลงที่แยกสัญญาณครับโดยตัวแปลงตัวนี้มันก็จะทำหน้าที่แปลงช่อง3พินเป็นตัว AUX หรือว่าตัว RCA นะครับผมเดี๋ยวแม่ก็จะเชื่อมต่อให้ดูครับเพราะว่า ZK602 ตัวเนี้ยเขาก็จะมีอีกช่องหนึ่งนั่นก็คือช่อง AUX นะครับผมที่การเชื่อมต่อก็แบบนี้ครับก็ให้คุณนำไอตัวสาย3พินที่อยู่กับตัวแปลงมาเชื่อมต่อเข้าที่ตัวแอมจิ๋วครับจากนั้นก็ให้คุณเลือกใช้ช่องใดช่องหนึ่งนะครับผมจะใช้เป็นตัว AUX ก็ได้ใช้เป็นตัว RCA ก็ได้ในกรณีนี้ Nval ก็จะใช้เป็นตัว AUX นะครับ Nval ก็จะใช้เป็นตัวสาย AUX ตัวผู้2ฝั่งแบบนี้มาเชื่อมต่อให้ดูแล้วก็เอาไปต่อที่ตัวแอมจิ๋วถ้าหากว่าแอมจิ๋วขับซับของคุณเป็นตัวแอมรถยนต์คุณก็สามารถดึงสัญญาณจากตัว RCA แบบนี้ไปใช้งานได้เลยนะครับผมแค่นี้ครับก็จะเสร็จสิ้นวิธีการเชื่อมต่อแอมจิ๋วขับซับแล้วนะครับผมก็ง่ายมากๆครับการเชื่อมต่อพวกช่องซับเอามันก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับผมแค่ใช้ตัวแปลงแล้วก็ใช้สายสัญญาณให้ถูกแค่นั้นแหละครับผมประมาณนี้ครับสำหรับวิธีการเชื่อมต่ออุปกรณ์เสริมทั้ง3อุปกรณ์ที่Nvalหยิบมาสาธิตให้ได้รับชมนะครับผมแต่ว่าอย่าลืมนะครับผมคุณอย่าลืมต่อไฟเลี้ยงให้กับอุปกรณ์ที่คุณนำมาต่อพ่วงนะครับผมเพราะว่าสัญญาณที่ออกจากสาย3พินมันจะมีแค่ตัวสัญญาณเสียงเพียงเท่านั้นนะครับผมประมาณนี้ครับสำหรับวิธีการต่ออุปกรณ์เสริมทั้งหมดก็ประมาณนั้นครับสำหรับวิธีการเชื่อมต่ออุปกรณ์เสริมคุณก็ลองนำไปประยุกต์ใช้งานก็แล้วกันนะครับผมNvalก็แนะนำไปให้ดูคร่าวๆครับผมแล้วก็เรื่องที่4เรื่องสุดท้ายNvalก็จะเอาแอมจิ๋วตัวเนี้ยไปต่อกับตัวเซตลำโพงแล้วก็จะไปเทสเสียงให้ได้ฟังกันนะครับผมแต่ว่าก่อนอื่นเราไปดูกันก่อนนะครับผมว่าNvalใช้เซตลำโพงแบบไหนครับโอเคครับNvalก็ได้ทำการเซตอัพเรียบร้อยเรามาดูตัวเซตลำโพงเซตแดมเซตแหล่งจ่ายไฟที่Nvalใช้ในการทดสอบกันเลยนะครับในส่วนของตัวตู้ลำโพงNvalก็จะใช้เป็นระบบ 2.1 Channel ที่มีตัวตู้ลำโพงซ้ายขวาเป็นตู้2ทางทรงสูงแล้วก็จะมีตัวดอกด้านบนเป็นดอกวูฟเฟอร์ย่านกลางต่ำขนาด 6.5 นิ้วของทางแบรนด์กิฟต์ส่วนดอกด้านล่างก็จะเป็นดอกทวิตเตอร์ขนาด 4 นิ้วเป็นทวิตเตอร์แบบริบบอนนะครับของทางแบรนด์ Audio Pearl ซึ่งตู้ลำโพง RL ทั้ง2ตู้ก็จะตกตู้ละ8โอห์มครับส่วนตู้ตรงกลางก็จะเป็นตู้ลำโพงซับวูฟเฟอร์สูตรหน้าเปิดแล้วก็จะเป็นแบบ L-Pod นะครับผมโดยตู้ตัวนี้ก็จะออกแบบมาสำหรับตัวดอก Kenwood โดยเฉพาะครับเพราะว่าดอกซับ Kenwood ที่Nvalใช้งานก็จะแถมไปตัวสูตรตู้ตัวนี้มานะครับNvalก็ไปขึ้นตัวตู้ให้มันแมทกับตัวดอกครับโดยดอกซับที่Nvalใช้งานก็จะเป็นดอกซับขนาด10นิ้วของทางแบรนด์ Kenwood นะครับผมตัวนี้ก็จะมีตัวกำลังขับที่เป็นวัตต์พีคอยู่ที่ 1,300 วัตต์ครับแล้วก็วัตต์ IMS อยู่ที่400 วัตต์โดยดอกตัวนี้ก็จะเป็นไว้เดี่ยวอยู่ที่4โอห์มครับแล้วก็ในส่วนตัวแหล่งจ่ายไฟที่Nvalใช้งานก็ใช้แหล่งจ่ายไฟเป็นตัวสวิตชิ่งที่จ่ายไฟ12โวลต์สูงสุด100แอมป์หรือว่า 1,200 วัตต์เอาไปผ่านตัว Step Up PW 500ของทางแบรนด์ Wuxi ครับNvalก็จะเพิ่มแรงดันไฟจาก12โวลต์มาเป็น42โวลต์นะครับผมเพื่อจ่ายให้กับตัวแอมจิ๋วก็เอาให้มันสุดๆตัวสเปคแอมจิ๋วไปเลยครับโดยแอมจิ๋วที่Nvalใช้งานก็จะปรับใน2ตัววอลลุ่มพิเศษไว้ดังนี้นะครับผมตัว Frequency EQ กับตัววอลลุ่มของ Subwoofer Nvalก็จะปรับไว้ประมาณสักบ่าย2แล้วก็ในส่วนตัวเสียงแหลมกับเสียงเบสของ RL Nvalก็จะปรับไว้ประมาณเที่ยงส่วนเมนวอลลุ่มNvalก็จะปรับไว้ประมาณเที่ยงนะครับผมเพราะว่าแค่นี้มันก็ลั่นสุดซอยแล้วครับในส่วนตัวสัญญาณที่ input เข้าไปNvalก็จะ input สัญญาณผ่านตัวบลูทูธของเครื่องเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูการทดสอบเรื่องเสียงกันเลยครับโอ้นิ่มน้อง
แม่ทองพันช่างพี่นาขอสั่งละวันละกักวันละแบบละวันละกักเลยนาละโซดาไม่เดียวอะไรนะแล้วไม่ ผมร้องอย่างนี้ที่ไหนแล้วเนี่ยก็เคยได้ยินน้องแกละผมมาร้องมานะวันละครับวันละเป็นผู้ตามไม่ต้องเขาเมาตามผิดเลยดีกว่าร้องไหนแล้วร้องอย่างนี้ฟังนะว่าโอ้นิ่มน้องแม่ทองพันช่างพี่นาขอสั่งเด็กอะไรนะถ้าอย่างนี้สบายมากถ้าอย่างที่กลางนี่คือพ่อร้องไม่ได้อะถ้าตามสไตล์พ่อเนี่ยสบายเลยโอ้นิ่มน้องแม่ทองพันช่างพี่นาขอสั่งก่อนบวชใหญ่วันนี้แล้วน้องที่ขอลาน้องระวังใจหมายปองผมพาใครและปฏิบัติแบบของพระสงฆ์ไทยก็เพื่อชดใช้คุณค่าน้ำนม พี่เป็นชาวไทยมันในธรรมะต้องบวชเป็นพระเรียนรู้อบรมนาพอพันตาแก้วตาคมคมนาคงได้รู้ว่าพี่รมนะว่าเพราะรักกันแน่ อันบวชหัวใจปวดท้อง อะไรอีกแล้ว ปวดท้องลืมเนื้อแล้วเนี่ย โตกำลังใส่อารมณ์ วางไม่หยุด นี่มันเอกลักษณ์ที่เป็นนักร้องปวดท้องมาเจ็บปวด อันบวชหัวใจไม่ไหวคิดและยิ้มรับสักนิดละเกลียวรักก็จะได้มาถึงพี่จากไกลแล้วก็แต่หัวใจผูกพันจากแม่เด็มจันทร์ก็เพียงตา จงรักจริงนะเหมือนดังว่าจาอย่าลืมสัญญาที่ว่ากันไว้ว่ารักพี่นักน่ารักพี่ที่ใจยังจำได้ไหมยอดเยาว์ว่างาน วันว่าชายจะหักหลักร้อนว่ากิ่งรักที่จะกล่อมขาดสะบัดกลัวรักจะล้นเพราะลมชายผ่านร่วงโรยแหลกลานเป็นคำลว วั ง งไม่ซื้อกระเต้าอยู่เย้าถ้ายิ่งหยอกแก้มจิกต้องเด็ดยอดแย่งอยู่วังเมื่อรักคนใหม่เข้ามาสอนที่เป็นรักก่อนน้ำตาหลั่งร่วงว่าเจ้าดอกเอ้ยนางเอ้ยเด็กได้นาอย่างนี้พอได้ ก็ทำได้ อย่ามาโตนี่ไม่เชื่อฟังโอ้ว่าเจ้าดอกเอ้ยลักกินกาลักกินกากินลักกินกาลิกอะไรนะ มันจะจิ้งจกทั้งทบทุกแกก็มากันเต็มหมดเลย เอาผมไม่รู้มันจะลงทุกมั่งหรือเสียครับไหนว่าพี่ นะว่าเจ้าดอกเอ้ยแม่บุตรนะสะบงอย่าลงคำลวงคิดแล้วแสนห่วงไม่อยากบวชเลย
fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. We'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And we'll go through the wastelands, through the highways, and Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open, to a new tomorrow, moving with the motion. Following the light that sets
Tulung Aku featuring X1 Project Production. This is Kuntul Pro Audio, The Egret of Tulung Aku featuring X1 Project Production.โอเคครับเป็นไงกันบ้างครับหลังจากที่ฟังเสียงกันไปก็พอที่จะเห็นภาพโดยรวมเนาะก่อนที่เราจะไปสรุปเรื่องเสียงเพลงเดี๋ยวเรามาสรุปเรื่องการใช้พลังงานแล้วก็ความร้อนกันก่อนนะครับเริ่มต้นที่การใช้พลังงานกันก่อนแอดแมวก็จะหยิบผลจากที่แอดแมวเทสตัวเสียงเพลงให้ได้ฟังเมื่อกี้มาสรุปให้ได้ฟังกันสำหรับการใช้ไฟเฉลี่ยก็จะอยู่ประมาณสัก100 ถึง 150 วัตต์นะครับผมจังหวะที่กินไม่ได้หนักมากก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ถือว่าสมน้ำสมเนื้อนะครับเพราะว่าตัวเส้นลำโพงที่แอดแมวใช้งานไปมันก็ไม่ใช่ตัวเส้นเล็กๆนะครับผมแล้วก็ตัวเมนวอลลุ่มที่แอดแมวปรับไปก็จะปรับไว้ประมาณเที่ยงครับถ้าหากว่าคุณปรับไปมากกว่านี้มันก็จะกินมากกว่านี้นะครับผมหรือว่าคุณไปใช้เส้นลำโพงที่มันดอกเล็กกว่านี้มันก็จะกินน้อยกว่านี้นะครับผมซึ่ง150 วัตต์บวกลบแอดแมวก็มองว่ามันสมน้ำสมเนื้อนะครับผมหรือว่าถ้าตีเป็นตัวกระแสก็จะอยู่ประมาณสัก 3.5 แอมป์ที่ไฟ 42 โวลต์นะครับผมแล้วก็จังหวะที่กินเยอะสุดๆจริงๆนะครับผมหรือว่าจะเรียกว่าจังหวะพีคก็ได้นะครับผมมันก็จะพีคประมาณสัก211 วัตต์หรือว่า5 แอมป์นะครับผมก็ถือว่าสมน้ำสมเนื้อนะครับผมเพราะว่าที่แอดแมวเปิดไปเนี่ยมันก็ถือว่าดังระดับหนึ่งนะครับผมก็กินพอดีนะครับผมไม่ได้ถือว่ากินเยอะแล้วก็ไม่ได้ถือว่ากินน้อยแอดแมวมองว่ามันกินอยู่ในเกณฑ์กำลังดีเหมาะสมกับตัวความดังแล้วก็เหมาะสมกับตัวดอกลำโพงที่แอดแมวเปิดให้ฟังไปนะครับผมก็ถือว่าดีงามมากๆครับมี2เรื่องการใช้พลังงาน
ต่อมาเรามาดูที่อุณหภูมิความร้อนของตัวแอมจิ๋วกันนะครับสำหรับเรื่องอุณหภูมิความร้อนแอนแมวก็จะเทสในห้องแอร์ประมาณสัก25 องศาครับฮีทซิงค์ IC ขยายของเขาก็จะร้อนประมาณสัก 38.6 องศาเซลเซียสถัดมาก็จะเป็นตัวชิปบลูทูธครับก็จะร้อนประมาณสัก 35.3 องศาเซลเซียสถัดมาก็จะเป็นตัวคาปาสำรองไฟตัวใหญ่นิชิคอนตัวสีทองก็จะร้อนประมาณสัก 35.2 องศาเซลเซียสถัดมาก็จะเป็นตัวขดลวดฝั่งตัวลำโพง RL นะครับผมก็จะร้อนอยู่ที่ 40.5 องศาเซลเซียสถัดมาก็จะเป็นขดลวดตัวใหญ่ฝั่งตัวลำโพงซับครับก็จะร้อนประมาณสัก 33.8 องศาเซลเซียสถัดมาก็จะเป็นช่องเชื่อมต่อตัวดอกลำโพงนะครับผมเทอร์มินัลที่อยู่ฝั่งด้านหลังก็จะร้อนประมาณสัก 37.1 องศาเซลเซียสสุดท้ายก็จะเป็นตัว Terminal DC ไฟเลี้ยงนะครับผมก็จะร้อนประมาณสัก 33.5 องศาเซลเซียสจากทั้งหมดนะครับผมคุณก็จะเห็นได้ว่าจุดที่ร้อนที่สุดนะครับก็จะอยู่ที่ตัวขดลวดของตัว RL นะครับผมก็จะร้อนประมาณสัก 40.5 องศาเซลเซียสรองลงมาก็จะเป็นตัว Heat Sink IC ขยายครับก็จะร้อนประมาณสัก 38.6 องศาเซลเซียสซึ่งความร้อนประมาณสัก 40-30 ไปปลายแอนแมวมองว่ามันไม่ได้ร้อนอะไรเลยนะครับผมค่อนข้างที่จะเย็นเอามากๆครับคุณเอาไปใช้งานเนี่ยคุณไม่ต้องกังวลนะครับผมเพราะว่าอุณหภูมิระดับเนี้ยถือว่าโคตรจะเย็นเลยนะครับผมตัว Heat Sink IC ขยายก็ไม่ร้อนนะครับผมตัวขดลวดก็สบายๆหายห่วงนะครับขดลวด RL มันไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วนะครับถ้ามันร้อนจริงๆเนี่ยมันก็จะร้อนอยู่ที่ตัวขดลวดของตัวหลอกลำโพงซับวูฟเฟอร์นะครับผมเพราะว่าตัวลำโพงซับวูฟเฟอร์เนี่ยตัวกระแสหรือว่าตัวกำลังมันก็จะวิ่งเยอะกว่าตัว IL อีกนะครับผมแต่ว่า MG ตัวเนี้ยเขาก็จะได้เป็นตัวขดลวดที่มันเป็นขดลวดใหญ่ๆมานะครับผมเหมือนที่เราเอาแอมไปโมกันนะครับผมมันก็เลยไม่ได้มีความร้อนอะไรมากมายนะครับผมสำหรับเรื่องอุณหภูมิความร้อนก็หายห่วงนะครับผมสอบผ่านเลยครับผมต่อมาเรามาดูสรุปเรื่องเสียงกันเลยนะครับเดี๋ยวอันแมวก็จะสรุปแยกให้ฟังเป็นเรื่องๆไปเลยก็แล้วกันเรื่องแรกก็จะเป็นความกว้างของตัวมิติเวทีเสียงครับถือว่าแอมจิ๋วตัวเนี้ยทำเวทีได้อยู่ในมิติกลางๆนะครับผมไม่ได้กว้างมากจนเกินไปจนฟังแล้วรู้สึกว่าเสียงมันก้องไม่ได้แคบมากจนเกินไปจนฟังแล้วรู้สึกว่ามันอึดอัดมันรู้สึกอู้ๆนะครับผมส่วนตัวแอมมองว่ามันทำเวทีได้อยู่ในระดับพอดีนะครับผมเป็นเวทีที่ค่อนข้างกว้างโปร่งฟังสบายสุดๆครับถัดมาก็จะเป็นการแยกรายละเอียดของเครื่องดนตรีก็ถือว่าแยกได้ค่อนข้างที่จะเป็นชิ้นเป็นอันดีงามมากครับเครื่องดนตรีไม่ชนกันเองไม่ไปชนไม่ไปเบียดกับตัวเสียงย่านอื่นอย่างตัวเสียงกลางหรือว่าเสียงคนร้องด้วยนะครับผมส่วนเครื่องดนตรีที่อยู่หลังเวทีที่อยู่หลังแบ็คกราวด์ก็ถือว่าขุดมาได้ชัดเจนดีงามมากนะครับผมไม่ขาดตกหล่นเลยอันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นของแอมจิ๋วตัวนี้นะครับผมการแยกเครื่องดนตรีเนี่ยถือว่าทำได้ดีมากครับถัดมาก็จะเป็นเรื่องเสียงกลางหรือว่าเสียงคนร้องสำหรับเสียงกลางหรือว่าเสียงคนร้องของเขานะครับผมเขาก็จะมีความพุ่งดีนะครับผมแล้วก็เลเยอร์ของตัวเสียงกลางเนี่ยมันก็จะโดดเด่นขึ้นมาจากเครื่องดนตรีนะครับผมคุณก็จะเห็นได้ว่าตัวเสียงคนร้องของเขาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะจัดดีงามมากครับแล้วก็โทนเสียงของตัวเสียงคนร้องของเขาเนี่ยเขาก็จะมีความใสเป็นหลักความอุ่นเป็นรองนะครับผมถ้าจะแมวตีเป็นเปอร์เซ็นต์นะเขาก็จะใสประมาณสัก 70% อุ่นๆราวๆสัก 30% นะครับผมเป็นเสียงกลางหรือว่าเสียงคนร้องที่ค่อนข้างไพเราะเอามากๆนะครับผมแล้วก็ตัวเสียงกลางของเขาเนี่ยเขาก็จะแอบมีหางเสียงนิดนึงนะครับผมถ้าหากว่าได้เปลี่ยนนอบแอมเป็นเบอร์ดีๆขึ้นกว่านี้อีกสักหน่อยเนี่ยน่าจะได้หางเสียงที่มันได้เสียงคนร้องที่หวานมากขึ้นไปอีกนะครับผมก็ถือว่าทำผลงานได้ดีงามมากนะครับผมเหมือนตัวรุ่นพี่เลยอย่างตัว JPS J1201 นะครับโดยรวมของตัวเสียงกลางทั้ง2ตัวแอนแมวมองว่ามันค่อนข้างที่จะคล้ายคลึงกันมากๆครับถัดมาก็จะเป็นเรื่องเสียงสูงหรือว่าเสียงแหลมก็ถือว่าทำได้ดีเหมือนกันนะครับผมเป็นเสียงสูงเสียงแหลมที่ไม่กระด้างไม่ใสมากเกินไปแอนแมวมองว่ามันใสอยู่ในเกณฑ์กำลังดีงามเอามากๆนะครับผมมันไม่แบบว่าใสเกินตัวเสียงกลางด้วยนะครับผมถ้าคุณดูกราฟดีๆเนี่ยกราฟมันจะสโลปสวยงามมากนะครับผมถือว่าจูนเสียงสูงหรือว่าเสียงแหลมมาได้ค่อนข้างที่จะดีสุดๆเลยนะครับผมถัดมาก็จะเป็นเรื่องเสียงเบสหรือว่าเสียงย่านต่ำนะครับแอนแมวก็จะแยกเป็นตัวดอกลำโพง RL แล้วก็ดอกตัวลำโพงซับวูฟเฟอร์สำหรับตัวดอกลำโพง RL นะครับผมตัวเสียงเบสมันก็ไม่ค่อยออก RL เท่าไหร่นะครับเพราะว่าส่วนมาก
เขาก็จะตัดไปออกในส่วนของตัวดอกลำโพงซับวูฟเฟอร์อยู่แล้วนะครับผมมันก็จะมีออก RL เล็กๆน้อยๆพอให้เสียงมันมีมิติเพียงเท่านั้นนะครับผมก็จะเหมือนกับพวกแอมจิ๋วของแบรนด์ Wuxi Audio ทั่วไปนะครับผมแต่ว่าไม่ได้ตัดแบบว่าออกไปเลยเหมือนพวกแอมจิ๋ว Gem Audio ที่ปรับเป็นตัวโหมด normal mode นะครับผมพวก Gem Audio มันก็จะตัดออกไปเลยแต่ว่าแอมจิ๋วตัวเนี้ยเขาก็ยังคงให้ตัวเสียงเบสมันออกตัวลำโพง RL นิดๆหน่อยๆเหมือนพวกแอมจิ๋ว Wuxi Audio ครับต่อมาก็จะเป็นเสียงเบสของตัวดอกลำโพงซับวูฟเฟอร์ครับสำหรับเสียงเบสของตัวดอกลำโพงซับวูฟเฟอร์อันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นอีกอันนึงของแอมจิ๋วตัวนี้นะครับผมเพราะว่าเขาก็จะได้ตัวเสียงเบสที่คล้ายคลึงกับตัวรุ่นพี่อย่างตัว JPS J1200 ตัวบอร์ดเขียวครับเพราะว่าเสียงเบสของเขาเนี่ยมันก็จะมีความแน่นความนุ่มความลึกอยู่ในตัวนะครับผมมันจะเป็นเสียงเบสที่ฟังแล้วแบบว่ารู้สึกถึงความทรงพลังนะครับผมคือมันไม่ได้แข็งเหมือนพวกตระกูล Wuxi Audio ครับแล้วก็มันไม่ได้นุ่มจ๋าเลยเหมือนพวกตระกูลซีรีส์ XY นะครับซึ่งที่แมวเทสพวกแอมจิ๋ว 1,200 วัตต์ที่แบบว่ารวมแอมกันนะครับผมคุณก็จะเห็นได้ว่าไอตัว JPS J1200 ตัวบอร์ดเขียวเนี่ยมันทำตัวเสียงเบสได้เพราะแล้วก็สนุกมากกว่าเพื่อนนะครับผมซึ่งแมวมองว่าแอมจิ๋วตัว JPS J801 ตัวเนี้ยตัวที่เป็นเวอร์ชัน3ตัวเนี้ยมันก็จะมีเสียงที่คล้ายคลึงกับไอตัว JPS J1200 ตัวบอร์ดเขียวเอามากๆนะครับผมมันเป็นเสียงเบสที่เพราะเอามากๆครับมันมีความนุ่มแต่ว่าไม่ได้นุ่มเกินไปนะครับผมแล้วก็ไม่ได้แข็งเกินไปด้วยแข็งนิดนึงครับผมพอให้มันแบบว่าสนุกครับแล้วก็ความแน่นของเขาเนี่ยมันก็จะเป็นตัวชูโรงทำให้ตัวเสียงเบสมันสนุกมากขึ้นนะครับผมแล้วที่สำคัญเลยคือว่ามันไม่ได้ทิ้งตัวเบสย่านลึกๆไปไหนนะครับผมถ้าคุณดูตัวกราฟดีๆนะมันจะลง43 เฮิรตซ์บ่อยเอามากๆนะครับผมเป็นเบสที่ลึกดีสุดๆเลยนะครับซึ่งแมวเปิดฟังในห้องเนี่ยของที่อยู่ในห้องแมวเนี่ยสั่นไปหมดเลยนะครับผมถือว่าเป็นเบสที่ทรงพลังเอามากๆครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับการสรุปเรื่องเสียงแยกเป็นเรื่องถ้าหากว่าจะแมวสรุปโดยรวมแมวก็จะมองว่าแอมจิ๋วตัวเนี้ยเขาก็จะได้ตัวกลางแหลมที่ค่อนข้างออกไปทางไพเราะนะครับผมไม่ได้ใสมากเกินไปไม่ได้ขุ่นมากเกินไปแล้วก็ตัวเสียงคนร้องของเขาค่อนข้างที่จะโดดเด่นดีงามเอามากๆนะครับผมมีหางเสียงด้วยส่วนตัวเสียงเบสนะครับผมเป็นเสียงเบสที่ค่อนข้างฟังเพราะก็ได้ฟังสนุกก็ดีนะครับมันเป็นเบสที่นุ่มแน่นแต่ทรงพลังนะครับผมเป็นเบสที่เพราะเอามากๆนะครับผมประมาณนี้ครับสำหรับการสรุปเรื่องเสียงโดยรวมของแอมจิ๋วตัวนี้ต่อมาก็จะเป็นเรื่องความดังของแอมจิ๋วตัวนี้ครับสำหรับเรื่องความดังแมวมองว่าหายห่วงเลยนะครับผมเพราะว่าแอมจิ๋ว JPS J801 เวอร์ชัน3ตัวเนี้ยเขาจูนตัววอลลุ่มมาค่อนข้างที่จะรอบจัดดีงามมากนะครับผมตัววอลลุ่มเสียงเบสก็ไม่ต้องไปปรับเยอะนะครับผมเสียงลำโพงซับของคุณมันก็จะดังมากแล้วนะครับผมที่แมวเปิดให้ฟังไปเนี่ยแมวลงที่4 โอห์มกับตัวดอกซับ10 นิ้ว Kenwood นะครับผมซึ่งดอกซับตัวเนี้ยค่อนข้างที่จะขับยากเอามากๆแต่ว่าพอมาใช้งานกับแอมจิ๋วนี้เนี่ยขับง่ายซะงั้นเลยนะครับผมถือว่าเร่งติดมือมากๆครับเท่าที่แมวปรับดูมันน่าจะมีรอบที่จัดมากกว่าตัว aptX 3 กันอีกนะครับผมแล้วก็ใน2ตัว IL ก็ถือว่าจัดไม่แพ้กันนะครับผมค่อนข้างที่จะเร่งติดมือดีสุดๆเลยนะครับผมจะเห็นได้ว่าแมวก็จะปรับตัวเมนวอลลุ่มแค่ประมาณเที่ยงเองนะครับผมมันก็จะดังสัมพันธ์กันทั้งตัวดอกลำโพงซับทั้งตัว RL แล้วนะครับผมเป็นการปรับจูนวอลลุ่มที่จัดเอามากๆนะครับผมซึ่งแมวก็เข้าใจนะเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันก็เป็นเวอร์ชันที่3แล้วนะครับผมทางโรงงานหรือว่าทางเจ้าของแบรนด์เขาก็จะปรับจูนมาให้มันเข้ากับมือคนไทยมากที่สุดนะครับเพราะว่าแอมจิ๋วคนไทยเขาก็ทำเพื่อคนไทยอยู่แล้วนะครับผมประมาณนี้ครับสำหรับเรื่องความดังก็หายห่วงเลยนะครับผมไม่ต้องไปแก้เกณฑ์ใหม่แล้วครับที่เขาให้มาค่อนข้างที่จะเร่งติดมือดีงามเอามากๆครับต่อมาก็จะเป็นเรื่องเสียงรบกวนของแอมจิ๋วตัวนี้ครับสำหรับเสียงรบกวนเท่าที่แมวได้ไปใช้งานมาแมวไม่เจอพวกอาการเสียงจี่เสียงน้อยเสียงซ่าเข้าระบบเลยนะครับผมถือว่ากาวของแอมจิ๋วตัวเนี้ยทำมาได้ค่อนข้างที่จะดีงามมากๆครับแล้วก็ตอนจังหวะที่เปิดปิดตัวแอมจิ๋วมันก็ไม่มีอาการเสียงตุ๊บออกตัวลำโพงด้วยนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าทำผลงานได้ดีเช่นเดียวกันนะครับผมถึงแม้ว่าแอมจิ๋วตัวเนี้ยเขาก็จะไม่มีพวกชิป MCU เอาไว้กันตุ๊บนะครับผมแต่ว่าที่แมวไปลองเปิดมาแล้วเนี่ยมันไม่มีเสียงตุ๊บเลยนะครับผมคุณก็ไปดูตามคลิปนี้กันได้เลยครับผมสำหรับเสียงตุ๊บตอนเปิดปิดก็ไม่มีนะครับเดี๋ยวแมวก็จะเปิดให้ฟัง
จะมีแค่เสียงตัวปุ่ม Volume Knock ครับจากคลิปคุณก็จะเห็นได้ว่าตอนที่ Nmel เปิดปิดมันก็ไม่มีอาการตุ๊บออกตัวลำโพงเลยนะครับผมอันนี้ถือว่าทำผลงานได้ดีเช่นเดียวกันนะครับผมส่วนเสียงรบกวนจากตัวพัดลมมันก็มีเล็กๆน้อยๆนะครับผมเนื่องจากว่าไอตัวพัดลมที่เขาให้มาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเล็กครับแล้วพัดลมเล็กมันก็จะรอบจัดนะครับผมถ้าหากว่าเป็นพวกพัดลมใหญ่ๆเหมือนพวกพัดลมของทางแบรนด์ Wuxi Audio ถ้าเป็นพัดลมแบบเนี้ยมันจะไม่ค่อยมีเสียงรบกวนเท่าไหร่นะครับผมถ้าหากว่าคุณอยากให้พัดลมมันเบามากกว่านี้คุณก็ไปเปลี่ยนพัดลมเป็นตัวที่มันใหญ่ขึ้นหรือว่าให้มันเป็นตัวที่รอบหมุนเอื่อยๆมากขึ้นนะครับผมมันก็จะแก้ปัญหาพัดลมตรงนี้ได้นะครับซึ่ง Nmel ก็พยายามอัดมาให้ฟังแล้วนะครับแต่ว่าพัดลมสวิตชิ่งของ Nmel เนี่ยมันดังมากกว่าตัว M จิ๋วซะงั้นนะครับผม Nmel ก็เลยอัดมาให้ฟังไม่ได้นะครับผมประมาณนี้ครับสำหรับเรื่องเสียงรบกวนก็ไม่มีนะครับผมที่เป็นพวกเสียงจีเสียงน้อยอาการเปิดปิดตุ๊บก็ไม่มีแต่ว่ามันก็จะมีเสียงรบกวนเล็กๆน้อยๆจากตัวพัดลมระบายความร้อนแค่นั้นแหละครับผมต่อมาเรามาดูข้อดีข้อเสียของแอมจิ๋วตัวนี้กันเลยนะครับสำหรับข้อดีเรื่องแรกก็จะเป็นในส่วนเรื่องคุณภาพเสียงนะครับผมสำหรับคุณภาพเสียงแอมจิ๋วตัวนี้แอดมินมองว่ามันจบมากๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวเสียงกลางแหลมที่ค่อนข้างใสเคลียร์นะครับมีมิติดีรายละเอียดเครื่องดนตรีดีเสียงคนร้องชัดเจนด้วยนะครับผมเสียงสูงเสียงแหลมก็ไม่ได้มากเกินไปไม่ได้น้อยเกินไปนะครับจูนมาได้ค่อนข้างที่จะไพเราะฟังได้ทุกแนวครับส่วนเสียงลำโพงซับเนี่ยถือว่าเด็ดเอามากๆนะครับผมNmelค่อนข้างที่จะติดใจมากเพราะว่าเสียงลำโพงซับของเขาเนี่ยมันก็จะเหมือนตัวรุ่นพี่ JPS J1200 ตัวบอร์ดเขียวนะครับผมมันจะเป็นเบสที่นุ่มแน่นลึกฟังสนุกนะครับผมก็คือฟังได้ทุกแนวครับคุณจะไปฟังพ่อก็ได้เอาไปฟังแบบว่าเน้นสนุกก็ได้นะครับผมซึ่งเบสแนวเนี้ยมันค่อนข้างที่จะเข้ากันกับตัวเสียงย่านอื่นๆมากนะครับผมมันไม่ได้แบบว่าแข็งโป๊กเหมือนพวกแอมจิ๋วWuxi Audioบางรุ่นนะครับแล้วก็มันไม่ได้นุ่มจ๋าไปเลยจนขาดความสนุกเหมือนพวกแอมจิ๋วตระกูล XY นะครับผมอันนี้ถือว่าจูนมาได้ค่อนข้างที่จะลงตัวได้ทุกย่านนะครับอันนี้ก็ถือว่าแอม JPS ตัวเนี้ยจูนมาได้ค่อนข้างที่จะลงตัวทุกย่านครับข้อดีเรื่องที่2ก็จะเป็นเรื่องฟังก์ชันลูกเล่นที่เขาให้มานะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวฟังก์ชันการถอดเปลี่ยนออฟแอมนะครับผมก็มีมาให้ได้ใช้งานนะครับถ้าหากว่าคุณไม่ชอบตัวเอกลักษณ์ไม่ชอบบุคลิกไม่ชอบคาแรคเตอร์เสียงที่เขาจูนมาคุณก็ไปเปลี่ยนออฟแอมแค่นั้นก็จบเลยนะครับผมคุณอยากได้โทนของตัวเสียงกลางที่มันใสมากขึ้นกว่านี้คุณก็ไปหาออฟแอมที่มันได้ตัวเสียงกลางที่ใสมาใส่แต่ว่าถ้าหากคุณอยากได้ตัวเสียงกลางที่มันออกไปทางออดิโอไฟล์นะครับผมไม่ได้จัดจ้านแบบว่าเน้นรายละเอียดของเครื่องดนตรีคุณก็ไปหาออฟแอมที่เด่นตัวเสียงย่านนั้นมาใส่ได้เลยนะครับผมหรือว่าตัวเสียงซับเบสคุณอยากให้มันมีมวลมากขึ้นคุณอยากให้มันแบบว่าเบสลูกโตมากขึ้นคุณก็ไปหาออฟแอมที่มันจะเด่นย่านตัวเสียงย่านต่ำเด่นย่านตัวเสียงย่านเบสมาใส่แค่นั้นมันก็จบเลยนะครับผมมันจะเป็นแอมจิ๋วที่แบบว่าสามารถจูนตัวบุคลิกเสียงหรือว่าคาแรคเตอร์เนื้อเสียงได้ตลอดนะครับผมเพราะว่าเขาจะมีตัวฟังก์ชันการถอดเปลี่ยนออฟแอมมาให้นะครับแล้วก็ลูกเล่นพิเศษที่เขาให้มานะครับผมไม่ว่าจะเป็นช่องต่ออุปกรณ์เสริมที่ต่อพวกตัวรับสัญญาณบลูทูธแยกได้ต่อพวก B ไมค์ B โทนได้ก็มีมาให้นะครับผมรวมถึงในตัวช่องซับเอานะครับผมถ้าหากว่าคุณไม่พอใจไอตัวซับ425 วัตต์ที่เขาให้มาคุณก็ไปหาแอมจิ๋วที่มันมีกำลังขับซับ600 วัตต์ 1,200 วัตต์หรือจะใช้เป็นพวกแอมบ้านแอมรถยนต์มาต่อก็ได้นะครับผมถือว่าให้ตัวฟังก์ชันลูกเล่นเสริมเนี่ยมาค่อนข้างที่จะเยอะมากครับเพราะว่าแอมจิ๋วเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะจัดหนักจัดเต็มเรื่องนี้นะครับผมทำมาเอาใจคนไทยสุดๆเลยครับอันนี้ก็คือจุดเด่นข้อที่2นะครับแอดมินก็จะรวมกันหลายๆเรื่องเลยแล้วก็จุดเด่นข้อที่3นะครับผมก็จะเป็นใน2เรื่องอุปกรณ์คอมโพเนนต์ที่เขาให้มาก็เป็นอุปกรณ์ที่ค่อนข้างเกรดดีนะครับผมก็คือว่าตัวคาปาที่อยู่ด้านหน้าก็จะเป็น Audio Gate นะครับผมคาปาสำรองไฟก็ Audio Gate เช่นเดียวกันตัวขดลวดกรองความถี่นะครับผมฝั่งลำโพงซับก็จะเป็น Audio Gate ครับซึ่งฝั่งลำโพงซับมันสำคัญมากนะครับผมเพราะว่าถ้าเป็นแอมจิ๋วพวกเนี้ยที่มันได้ตัวฝั่งซับกับฝั่ง RL เหมือนกันนะครับฝั่งซับมันจะร้อนมากกว่าตัวฝั่ง RL นะครับผมถ้าหากว่าได้เป็นขดลวดแบบเนี้ยที่เหมือนพวกแอมรถยนต์นะครับมันก็จะช่วยได้แบบว่ามากนะครับผมตัวขดลวดมันก็จะร้อนน้อยลงนะครับผมแล้วก็ถ้าหากว่าเราพันขดลวดดีๆเนี่ยเสียงตัวลำโพงซับมันก็จะดีขึ้นไปอีกนะครับผมเพราะว่าพวกขดลวดกรองความถี่เนี่ยมันจะเป็นหัวใจหลักของพวกแอมคาร์ดดีนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าให้อุปกรณ์ดีๆมาทั้งนั้นเลยนะครับผม
แล้วก็ข้อดีถัดมาก็จะเป็นในส่วนของเรื่องตัวชิปบลูทูธที่เขาให้มานะครับก็จะได้เป็นตัวชิปบลูทูธ QCC 3084ครับซึ่งตัว QCC 3084ก็ถือว่าดีงามมากๆนะครับผมได้บลูทูธเป็นเวอร์ชัน 5.4 ได้ตัวการรองรับที่เป็นตัว LDAC ด้วยนะครับผมก็จะดีกว่าพวก QCC 3034ที่อยู่บนตัวแอมป์จิ๋วของทางแบรนด์ Wuxi Audio นะครับผมดีกว่าตัวท็อปอย่าง aptX3 อีกนะครับผมซึ่งแอนแมวมองว่าถ้าคุณซื้อไปเนี่ยคุณไม่ต้องไปหาพวกบอร์ดบลูทูธมาต่อแยกนะครับผมใช้แค่ตัวบอร์ดบลูทูธที่ติดมากับเครื่องแค่นั้นก็เพียงพอแล้วนะครับแล้วก็ข้อดีต่อมาก็จะเป็นใน2เรื่องการเร่งตัววอลลุ่มนะครับผมสำหรับการเร่งวอลลุ่มของแอมป์จิ๋วเนี่ยค่อนข้างที่จะเร่งติดมือดีงามมากๆนะครับผมถ้าคุณเป็นคนที่ชอบแบบว่าเร่งนิดเดียวแล้วดังเลยคุณก็จะชอบแอมป์จิ๋วตัวนี้นะครับผมไม่ต้องไปโมเพิ่มแล้วครับเพราะว่านิสัยคนไทยเนี่ยชอบเร่งวอลลุ่มนิดเดียวแล้วดังกันนะครับผมแอมป์จิ๋วตัวเนี้ยมันก็จะเหมาะกับคุณมากๆนะครับผมเพราะว่าแอมป์จิ๋วตัวเนี้ยทำมาเพื่อรองรับนิสัยคนไทยล้วนๆเลยนะครับผมแต่ว่าคุณอย่าไปมองว่าพวกแอมป์จิ๋วที่มันต้องเร่งเยอะๆแล้วมันถึงดังเนี่ยมันเป็นแอมป์จิ๋วที่ไม่ดีนะครับอันนั้นเขาจูนมาเพื่อให้ใช้งานกับพวกดอกลำโพงได้หลายระดับนะครับผมแล้วก็เขาไม่ให้มันใช้กำลังสูงสุดเพราะว่าถ้าคุณใช้กำลังสูงสุดของตัวแอมป์จิ๋วพวกนั้นเนี่ยมันจะทำให้ตัวค่าความเพี้ยนมันขึ้นสูงนะครับผมคุณไปดูอย่างพวกแอมป์จิ๋วที่มันเป็นแอมป์จิ๋วที่เขาทำมาเพื่อเสียงเพราะโดยเฉพาะนะครับเขาก็จะจำกัดไอตัวค่าความเพี้ยนไม่ให้มันเกิน 1% หรือว่าบางตัวก็ไม่ให้มันเกิน 0.1% พวกนั้นมันจะเร่งไม่ค่อยติดมือนะครับผมเพราะว่าเขาจะจำกัดตัววอลลุ่มไว้นะครับผมประมาณนี้ครับสำหรับเรื่องข้อดีของแอมป์จิ๋วตัวนี้ต่อมาเรามาดูข้อเสียของแอมป์จิ๋วตัวนี้กันเลยนะครับสำหรับข้อเสียเท่าที่แอดแมวใช้งานมาก็ยังไม่ได้เจอข้อเสียหรือว่าปัญหาจุกจิกอะไรเลยนะครับผมแอดแมวก็ใช้งานมาวัน2วันแล้วก็ไม่ได้มีอะไรที่แบบว่าผิดสังเกตนะครับผมซึ่งแอดแมวก็ได้คุยกับทางเจ้าของร้านแล้วนะครับผมเจ้าของร้านหรือว่าเจ้าของแบรนด์เขาก็บอกไว้อยู่นะครับผมว่าแอมป์จิ๋วตัวเนี้ยมันจะเป็นแอมป์จิ๋วที่เป็นเวอร์ชั่นที่แก้ไขปัญหาทุกอย่างมาเสร็จสิ้นแล้วนะครับผมค่อนข้างที่จะเสถียรเอามากๆนะครับผมณที่แอดแมวใช้งานอยู่ณตอนนี้ก็ไม่ได้เจอปัญหาอะไรใดๆทั้งสิ้นครับแอดแมวก็เลยไม่รู้ว่าจะให้ข้อเสียมันอะไรนะครับผมแต่ว่าแอดแมวก็จะให้ข้อสังเกตนิดนึงก็แล้วกันนะครับผมสำหรับข้อสังเกตของแอดแมวก็คือว่าตัวราคาของ MG ตัวนี้นะครับผมเพราะว่า MG เนี่ยเขาก็จะขายราคาอยู่2ราคาใช่ไหมครับผมอย่างตัวราคาเริ่มต้นก็จะเป็นราคา 2,290 บาทตัวย้ายสายรุ่นที่มันสูงกว่านี้ก็จะเป็นตัวราคา 2,490 บาทนะครับผมซึ่งราคาเนี้ยมันก็แอบไปชนกับตัว ZK aptX3 ที่เป็นตัวท็อปของทางแบรนด์ Wuxi นะครับผมแล้วก็จะแอบไปชนกับตัวรุ่นพี่อย่างตัว JPS J 1200 ที่เป็นตัวบอร์ดเขียวนะครับผมก็ถือว่าราคาแอบจะไปชนไอตัวรุ่นสูงๆนิดนึงนะครับผมแต่คุณอย่าลืมนะครับผมว่า MG ตัวเนี้ยเขาก็จะอัดลูกเล่นพิเศษมาให้เยอะกว่าแอมจิ๋วที่มันเป็นตัวท็อปของอีกแบรนด์หรือว่าตัวท็อปของแบรนด์เดียวกันนะครับก็เลยเป็นที่มาว่าราคาของแอมจิ๋วตัวเนี้ยมันก็เลยสูงไปชนกันนะครับผมอย่างตัวฟังก์ชันการถอดเปลี่ยนน็อบแอมนะครับผมเขาก็จัดหนักมาให้นะครับผมแล้วก็ตัวบลูทูธก็จะได้เป็นของที่มันดีกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขาด้วยนะครับผมมันก็เลยเป็นที่มาว่าราคาของเขามันก็เลยสูงเท่ากับตัวท็อปของอีกแบรนด์หรือว่าสูงจนชนตัวท็อปรุ่นเก่าของแบรนด์ตัวเองนะครับผมอันนี้คุณก็ลองชั่งใจดูก็แล้วกันนะครับผมว่าคุณจะเน้นที่คุณภาพหรือว่าคุณจะเน้นที่ตัวกำลังขับครับผมสุดท้ายถ้าถามว่าแอมจิ๋ว JPS J801 เวอร์ชัน3ตัวนี้น่าเล่นไหมส่วนตัวแอดแมวก็มองว่าน่าเล่นมากนะครับผมเป็นแอมจิ๋วที่เสียงดีมากๆฟังก์ชันเยอะสุดๆนะครับผมเสียงก็ดีทุกอย่างครับเพราะว่าเขาก็จะได้ข้อดีจากรุ่นพี่นะครับผมทั้งตัวข้อดี RL จากตัว JPS J1201 นะครับผมที่เป็นตัวท็อปสูงสุดแล้วก็จะได้ข้อดีจากตัวท็อปรุ่นเก่าอย่างตัว JPS J1200 ตัวบอร์ดเขียวนะครับผมก็จะได้ข้อดีของตัวนั้นมาลงที่ตัวซับวูฟเฟอร์ครับก็เลยทำให้แอมจิ๋วรุ่นกลางๆอย่างตัว JPS J801 เวอร์ชัน3ตัวนี้ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เอามากๆเพราะว่าเขาจะหยิบเอาตัวข้อดีของตัวรุ่นพี่มายัดลงในบอร์ดตัวนี้นะครับผมซึ่งแอดแมวมองว่าคุณภาพเสียงมันค่อนข้างที่จะจบที่สุดณตอนนี้นะครับผมถ้าหากว่าคุณเป็นคนที่เบื่อเสียงจากพวกแอมจิ๋ว Wuxi Audio คุณก็ลองมามองดูตัวนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็ถ้าคุณเป็นคนที่ใช้พวกแอมจิ๋วขับซับแยกอยู่แล้วนะครับผมคุณก็ลองมามองดูตัวนี้ก็แล้วกันนะครับผมเพราะว่าไอแอมจิ๋ว JPS J801 V3 หรือว่าเวอร์ชัน3ตัวนี้มันก็จะมีข้อจำกัดที่กำลังมันไม่ได้สูงเหมือนพวกแอมจิ๋ว 1,200 วัตต์นะครับผมไม่ได้สูงเหมือนพวกแอมจิ๋ว JPS พวกซีรีส์
1,200 หรือว่าไม่ได้สูงเท่าไอตัว aptX 3 นะครับผมก็จะเป็นข้อจำกัดของแอมจิ๋วตัวเนี้ยคุณก็ไปต่อพวกแอมจิ๋วขับซับแยกนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพวกแซม200หรือว่า ZK 602แค่นั้นมันก็จะกบไอตัวข้อจำกัดของแอมจิ๋วตัวนี้ไปแล้วนะครับผมประมาณนี้แหละครับถ้าคุณสนใจอยู่ก็จะได้เลยไม่มีปัญหาครับสำหรับความเสถียรแอนแมวลองมาณตอนนี้ก็ยังไม่เจอปัญหาอะไรเลยนะครับผมแอนแมวก็พยายามหาปัญหานะเพราะว่าถ้าเจอปัญหาแอนแมวก็จะฟีดแบ็กให้ทางเจ้าของแบรนด์เขาได้รับรู้แล้วก็จะได้นำไปแก้ไขนะครับผมแต่ว่าแอมจิ๋วตัวเนี้ยแอนแมวก็ใช้งานมาก็ยังไม่ได้เจอปัญหาอะไรแต่อย่างใดนะครับผมถ้าใครซื้อไปแล้วใช้งานเจอปัญหานะครับผมก็ลองมาคอมเมนต์ด้านล่างดูนะครับเดี๋ยวแอนแมวก็จะนำไปแจ้งเจ้าของแบรนด์แจ้งเจ้าของร้านเขานะครับผมประมาณนี้ครับสำหรับการรีวิวแอมจิ๋ว JPS J801 เวอร์ชัน3 ตัวนี้นะครับถ้าหากว่ามีอะไรก็สามารถคอมเมนต์คุยกันด้านล่างได้ครับสำหรับคลิปนี้ไปแหละถ้าคุณรักเสียงเราเป็นเพื่อนกันสวัสดีครับ 냐